เหตุการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นในบ้านของชายคนหนึ่งหลังจากกลับมาจากทำงานที่ไซต์งานที่ต่างจังหวัดตอนนั้นเขาได้เผลอพูดอะไรบางอย่างออกไปทำให้วิญญาณตามกลับมาหลอกถึงบ้านและที่หนักไปกว่านั้นวิญญาณได้ปลอมตัวเป็นแฟนของเขาจนเขาสับสนไม่รู้ว่าคนไหนเป็นแฟนตัวจริงคนไหนเป็นวิญญาณกันแน่กับเรื่องที่มีชื่อว่าบัดดี้เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณต้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของคุณต้นอีกทีเพื่อนคนนี้ชื่อว่าเชนเป็นคนที่กลัวผีมากๆกลัวถึงขั้นที่เขาฟังเรื่องผีไม่ได้สักนิดเวลาเพื่อนหรือคนในที่ทำงานพูดเรื่องผีขึ้นมาเขาก็มักจะด่าทอหรือถ้ามีคนที่ไม่รู้จักมาพูดเรื่องผีเขาก็จะพยายามเดินหนีเชนมีบ้านอยู่ในกรุงเทพหลังหนึ่งเป็นบ้าน2 ชั้นเขาอาศัยอยู่กับแฟนกัน2 คนและตัวเชนเองด้วยความที่เป็นผู้รับเหมาทำให้ไม่ค่อยได้อยู่บ้านมักจะมีงานไปต่างจังหวัดบ่อยๆจนมีอยู่ครั้งหนึ่งเชนมีโปรเจกต์ไปทำงานที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานเขาต้องไปทำงานอยู่ที่นั่น1 เดือนตอนนั้นเขาขับรถตู้ส่วนตัวไปรับทีมงานและก็เตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้โปรเจกต์นี้จะค่อนข้างใหญ่ทำให้ต้องใช้ทีมงานไปเกือบ30 กว่าคนทีมงานคนอื่นก็จะเอารถกระบะแล้วก็พากันนั่งตามไปทีหลังจากนั้นเขาก็ไปถึงที่ทำงานเชนได้ทำงานอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆจนถึงวันสุดท้ายที่ต้องเดินทางกลับเขาก็ให้ทีมงานช่วยขนอุปกรณ์ขึ้นรถตู้จนครบและตอนนั้นก็มีพื้นที่เหลือในรถตู้ประมาณ8 ที่นั่งเขาเลยตะโกนบอกทีมงานคนอื่นๆว่าอ้าวทุกคนใครจะกลับบ้านกับผมก็ขึ้นมาเลยขึ้นรถมาเลยใครจะกลับบ้านก็รีบขึ้นรถมาเลยครับเขาตะโกนอยู่ประมาณ 2-3 รอบเพราะมีคนงานอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีคนงานบางคนทยอยขึ้นด้านหลังรถจนเต็มเชนขับรถออกมาจากไซต์งานตอนนั้นก็ประมาณ 5 โมงเย็นจนมาถึงที่พักคนงานอีกที 2 ทุ่มเขาได้จอดรถให้ทุกคนลงแล้วก็ขนอุปกรณ์ด้านในรถออกให้หมดส่วนตัวเขาก็เดินตรวจรถดูว่ามียางบวมหรือเปล่าตัวยางเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เดินทางมาไกลระหว่างที่เขาเดินตรวจรถรอบๆอยู่นั้นก็มีน้องคนงานคนหนึ่งเดินเข้ามาหาแล้วก็พูดว่าแหมพี่คืนนี้ควบ2เลยนะเชนก็งงว่าควบอะไรน้องมันก็บอกว่าไม่ต้องอายหรอกพี่ลูกผู้ชายเรารู้กันทำงานหนักมาทั้งเดือนผ่อนคลายบ้างเต็มที่เลยนะพี่นี่กะจะมาส่งพวกผมเสร็จก็แวะโรงแรมต่อเลยใช่ไหมพอเชนได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าน้องมันพูดจาแปลกๆเลยตอบไปว่าไอ้น้องพี่จะเข้าโรงแรมทำไมแฟนพี่ก็รออยู่ที่บ้านเนี่ยพี่จะกลับบ้านแล้วเนี่ยแต่น้องคนนั้นก็ยังยิ้มแล้วก็มาตบที่หลังเขาเอาหน่าพี่ไม่ต้องอายหรอกขอให้มีความสุขนะพี่ผมไปก่อนละแล้วก็เดินกลับออกไปที่หอพักเชนเริ่มงงว่าทำไมน้องมันทักแปลกๆแต่เขาก็ไม่ได้สนใจคิดว่าน้องมันคงจะแซวเล่นเลยได้ขับรถกลับบ้านที่บ้านของเชนจะมีประตูรั้วใหญ่ๆที่เป็นรีโมทซึ่งเชนกับแฟนของเขาจะมีกุญแจคนละดอกรวมถึงกุญแจเข้าบ้านแฟนเชนทำอาชีพเกี่ยวกับฝ่ายดูแลลูกค้าทำให้ทุกๆครั้งที่ทำงานก็มักจะเลิกไม่ตรงเวลาเลิกเร็วบ้างหรือไม่ก็เลิกดึก2 ทุ่ม3 ทุ่มบางทีก็เลิกตี 1 ตี 2แล้วแต่งานในช่วงนั้นแล้วเธอจะมีรถแท็กซี่ที่จะขับไปรับเธอประจำซึ่งก็เป็นลุงแท้ๆของเธอที่ขับด้วยความที่เชนต้องไปต่างจังหวัดบ่อยๆเลยต้องให้ลุงเธอมาช่วยพอเชนมาถึงหน้าบ้านก็เห็นว่าไฟบ้านปิดอยู่เขาคิดในใจว่าวันนี้แฟนเขาคงจะเลิกดึกแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นเรื่องปกติเชนหยิบรีโมทขึ้นมาเปิดประตูรั้วบ้านแล้วก็ขับรถตู้เข้าไปจอดที่ลานจอดรถในตอนนั้นเขายังไม่ดับเครื่องเพราะเดินทางมาไกลต้องการจะวอร์มเครื่องก่อนแล้วก็ไปตรวจเช็คเบาะด้านหลังเผื่อจะมีคนงานลืมของระหว่างที่ตรวจเช็ครถเสร็จกำลังเตรียมจะเข้าบ้านพอหันไปด้านในบ้านปรากฏว่าตอนนี้ไฟที่บ้านเปิดอยู่เชนถึงกับตกใจเมื่อกี้ไฟยังดับอยู่เลยแต่เขาก็พยายามคิดว่าก่อนหน้านี้ก็คงตาฝาดถ้าไฟในบ้านเปิดก็แสดงว่าแฟนเขาน่าจะกลับมาแล้วเชนรีบเดินเข้าไปในบ้านก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงปิดประตูจากข้างบนห้องนอน
เขาคิดในใจว่าทำไมแฟนถึงไม่มาทักกันเลยไม่เจอหน้ากันตั้ง1 เดือนเลยตั้งใจจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็เคาะประตูห้องเขาพูดกับแฟนที่อยู่ข้างในห้องว่าเธอกลับมาแล้วเหรอกลับมาตอนไหนพี่ไม่เห็นเลยแล้วก็มีเสียงแฟนของเชนตอบกลับมาจากข้างในกลับมาแล้วพี่เมื่อกี้เข้ามาเห็นพี่เช็ครถตู้อยู่ก็เลยเข้าบ้านมาก่อนพอดีปวดท้องเดี๋ยวขออาบน้ำก่อนนะพี่กินอะไรมาแล้วยังพี่ไปรอข้างล่างก่อนเลยเดี๋ยวลงไปทำอะไรให้กินเชนเลยตอบไปว่าโอเคเดี๋ยวพี่ลงไปรอข้างล่างจากนั้นเขาก็เดินลงบันไดเพื่อจะไปรอแฟนแต่ระหว่างที่เท้าของเขาแตะลงบันไดที่ชั้นล่างชั้นสุดท้ายเขาถึงกับช็อกเพราะเขาเห็นว่าแฟนของเขากำลังเดินเข้าประตูจากหน้าบ้านที่มือของเธอถือของสำหรับเตรียมทำอาหารเต็มไปหมดตอนนั้นเขายืนอึ้งแล้วก็ถามเธอเสียงสั่นว่าเธอเพิ่งมาเหรอแฟนเชนก็มองหน้างงๆแล้วก็พูดว่าอ้าวพี่ก็เพิ่งมาสินั่นไงรถแท็กซี่กำลังจะกลับรถเขาหันไปมองด้านหน้าบ้านก็เห็นเป็นรถแท็กซี่กำลังจะกลับรถจริงๆเธอหันมามองหน้าเชนที่กำลังตกใจอยู่เลยถามไปว่าพี่เป็นอะไรเนี่ยตกใจอะไรแล้วเชนก็บอกว่าแล้วเมื่อกี้ข้างบนเป็นใครตอนนี้แฟนเชนเริ่มหงุดหงิดคิดว่าเขาพูดเล่นพี่อย่ามาล้อเล่นอะไรตอนนี้นะเมื่อเย็นก็เพิ่งเจอลูกค้างี่เง่ามากไม่ต้องพูดอะไรแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนไปแวะซื้อที่ตลาดมาให้เมื่อกี้เธอพูดไปด้วยบ่นไปด้วยแล้วก็เดินเข้าไปที่ครัวเชนค่อยๆเดินตามหลังไปแล้วก็มองไปที่ข้างบนด้วยความสงสัยพี่ไม่ได้ล้อเล่นนะเมื่อกี้พี่คุยกับเธอมาจริงๆที่พี่ไปเคาะประตูแล้วเธอก็บอกว่าจะไปอาบน้ำแล้วลงมาทำกับข้าวให้พี่ไงแฟนเขาก็บอกไปว่าพี่ทำงานมาเยอะใช่ไหมตอนนั้นแฟนเชนดูเหมือนจะไม่เชื่อบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำงานหนักพอกลับมาแล้วก็เพ้อแบบนี้พี่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยเชนก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวไปด้วยแต่ก็ยังสงสัยเลยเอื้อมมือไปจับที่ตัวแฟนนี่เธอจริงๆใช่ไหมเขาจับแล้วก็คลำแขนไปมาตอนนี้แฟนเชนเริ่มโมโหพี่ไปทำงานมาไม่ถึงเดือนถึงกับจำแฟนตัวเองไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยพอเขาเห็นแฟนของเขาเริ่มอารมณ์ไม่ดีเขาเลยบอกไปว่าโอเคไม่เป็นไรพี่น่าจะทำงานเยอะไปจริงๆแต่เดี๋ยววันนี้พี่ขอขึ้นไปข้างบนพร้อมกันนะเพราะปกติแล้วทุกครั้งที่คุณเชนกลับบ้านมาเขาจะทานข้าวเสร็จแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำนอนก่อนแต่ตอนนี้เขากลับเริ่มกลัวเลยพยายามอ้างนั่นอ้างนี่หลังจากกินข้าวเสร็จก็ไปนั่งดูทีวีเพื่อจะรอขึ้นไปบนห้องพร้อมกับแฟนเขาก็มองเชนแปลกๆว่าวันนี้เขาเป็นอะไรแต่พอแฟนเขาล้างจานล้างชามเสร็จก็ได้เรียกเขาขึ้นไปบนห้องพร้อมกันเชนให้แฟนเดินนำหน้าเข้าไปด้วยความที่เขากลัวพอแฟนเขาเปิดเข้าไปในห้องก็เจอแต่ความว่างเปล่าเชนรีบเปิดประตูห้องน้ำแล้วก็เดินไปดูรอบๆห้องแต่ก็ไม่เจอใครอยู่จนแฟนเขาต้องถามว่าหาอะไรเชนเลยตอบกลับไปว่าไม่มีอะไรหรอกเธอไปอาบน้ำเถอะจะได้รีบเข้านอนตอนนี้เชนก็กลัวว่าแฟนเขาจะโมโหเขาเริ่มงงว่าก่อนหน้านี้เขาคุยกับใครแต่เขาก็จำได้ว่าเป็นเสียงของแฟนเขาแน่ๆพอทั้งสองคนทำธุระเสร็จก็เริ่มเข้านอนระหว่างที่เชนเผลอหลับไปได้สักพักใหญ่เขาก็ต้องสะดุ้งตื่นมาอีกครั้งเพราะเขารู้สึกปวดฉี่เชนรีบเดินตรงไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับขึ้นมานอนบนเตียงเพื่อที่จะนอนต่อระหว่างที่เขาเปิดประตูห้องน้ำออกไปเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่หน้าห้องตอนนั้นเขาได้ยินเป็นเสียงคนคุยกันเชนถึงกับขนลุกไปทั้งตัวกลัวผีก็กลัวแต่อีกใจก็กลัวว่าจะเป็นขโมยเขาค่อยๆขยับเข้าไปหน้าประตูเพื่อจะฟังว่าใครคุยกันเชนค่อยๆเดินเบาๆไปที่หน้าประตูช้าๆแล้วก็เอาหูแนบไปให้ใกล้ประตูที่สุดตอนนั้นเขาได้ยินเสียงเป็นผู้หญิง2 คนกำลังคุยกันว่านี่เธอบ้านนี้สวยดีนะทำเลก็สวยดีและอีกคนก็ตอบกลับมาว่าใช่บ้านดูดีน่าอยู่แล้วบรรยากาศก็ดีด้วย
พอเชนได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับช็อกเพราะเสียงผู้หญิง2 คนนั้นที่กำลังคุยกันอยู่เป็นเสียงแฟนของเชนซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะแฟนของเขานอนอยู่บนเตียงแล้วในตอนนั้นเองเสียงคน2 คนที่อยู่ข้างนอกดูเหมือนจะรู้ว่าเชนกำลังแอบฟังอยู่เธอพูดออกมาว่าพี่เชนนี่พี่มาแอบฟังเมียคุยกันเหรอพอได้ยินคำนี้เท่านั้นเชนรีบวิ่งไปเปิดไฟในบ้านแล้วก็กระโดดเข้าไปหาแฟนที่นอนอยู่บนเตียงทันทีเขาสะกิดแขนของแฟนจนเธอเริ่มตื่นขึ้นมางัวเงียเธอตื่นผีหลอกผีอยู่หน้าห้องเสียงเหมือนเธอเลยแฟนเชนก็ตกใจแล้วก็ถามว่าเป็นอะไรไปอีกพี่เป็นอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าผีมันอยู่หน้าห้องไปดูสิเสียงเหมือนเธอเลยพอแฟนเขาได้ยินแบบนั้นก็เริ่มหงุดหงิดมันจะเป็นไปได้ยังไงพี่เราก็อยู่บนเตียงด้วยกันทั้ง2 คนเนี่ยจะมีเสียงใครอยู่ข้างนอกเธอเริ่มโมโหกับสิ่งที่เชนพูดเลยลุกขึ้นไปที่หน้าประตูแล้วก็ไปเปิดประตูออกทันทีเธอหันมองซ้ายมองขวาแต่ก็ไม่เจออะไรในขณะที่เชนนั่งตัวสั่นอยู่บนเตียงเธอหันกลับมาบอกเชนว่าไหนพี่ไม่เห็นมีใครเลยแต่ในจังหวะที่แฟนของเชนหันมาหาเขากลับเห็นใบหน้าของแฟนเขาอีก2 คนโผล่มาจากด้านข้างประตูพร้อมกันแล้วก็ยิ้มให้เขาตอนนี้เชนกลัวมากแต่เป็นห่วงแฟนก็เป็นห่วงเลยลุกขึ้นไปดึงแฟนกลับมาบนที่นอนแล้วก็ถีบประตูห้องเสียงดังเขานั่งกอดแฟนอยู่แบบนั้นตัวก็สั่นไม่หยุดแฟนของเชนเริ่มรู้แล้วว่าเขาต้องเจออะไรไม่ดีมาแน่ๆเพราะเธอเองก็รู้ว่าเขาเป็นคนกลัวผีมากๆแล้วอาการเขาตอนนี้เขาก็คงไม่น่าจะโกหกจนในคืนนั้นแฟนของเชนก็นั่งให้เขากอดและหลับไปทั้งอย่างนั้นจนถึงเช้ามืดแฟนเชนตื่นขึ้นมาในขณะที่เขายังนั่งตัวสั่นอยู่เธอบอกเขาว่าเดี๋ยวจะลงไปเตรียมตัวทำกับข้าวเพื่อทำบุญตักบาตรตอนเช้าให้เชนไปอาบน้ำให้เสร็จจะได้ลงไปทำบุญพร้อมกันพอถึงเวลาหลวงพ่อก็มายืนที่หน้าบ้านระหว่างที่เชนกับแฟนกำลังใส่บาตรหลวงพ่อก็มองไปที่หน้าของแฟนเชนแล้วก็มองหน้าเชนพร้อมกับทำสีหน้าแปลกๆสลับกับมองไปด้านในบ้านหลวงพ่อมองอยู่แบบนั้น 2-3 รอบจนแฟนเชนต้องถามว่ามีอะไรหรือเปล่าหลวงพ่อแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้ตอบอะไรจนตักบาตรและหลวงพ่อก็ให้พรจนเสร็จแกได้หันขึ้นมาพูดกับเชนว่าโยมเขาตามโยมมานะโยมไปเรียกเขามาพอเชนได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับหน้าซีดจริงเหรอครับหลวงพ่อแล้วแฟนเขาก็ถามว่าจริงเหรอหลวงพ่อถ้าเป็นแบบนี้แล้วจะทำยังไงได้บ้างหลวงพ่อเลยบอกว่าเดี๋ยวสายๆเข้าไปหาหลวงพ่อที่วัดกันแล้วกันพอไปถึงวัดเชนก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ที่เจอมาทั้งหมดให้กับหลวงพ่อฟังแล้วก็นิมนต์หลวงพ่อไปที่บ้านหลวงพ่อเริ่มทำการสวดมนต์แล้วก็พรมน้ำมนต์ให้จนไปถึงหน้าห้องนอนหลวงพ่อก็หยุดแล้วก็พูดกับอากาศว่าโยมมาอยู่ที่นี่ไม่ได้นะที่นี่ไม่ใช่ที่ของโยมแล้วคนในบ้านนี้เขาก็กลัวกันมากหลวงพ่อขอบิณฑบาตนะโยมกลับไปที่ของโยมเถอะพอหลวงพ่อพูดจบแกก็บอกว่าน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะเพราะเห็นเหมือนว่าเขาเงียบไปไม่ได้ตอบอะไรแต่เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ค่อยมาดูกันอีกทีช่วงนี้ก็หมั่นทำบุญกันเยอะๆทั้ง2 คนจากนั้นหลวงพ่อก็เดินทางกลับวัดในวันนั้นแฟนเชนเลยบอกกับเขาว่าเดี๋ยวเราไปทะเลกันดีกว่าเมื่อคืนเจออะไรกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวจะพาพ่อกับแม่ไปด้วยเชนก็เลยตอบตกลงในวันนั้นทั้งเชนและครอบครัวของแฟนเชนก็เดินทางไปทะเลกันแล้วก็นอนพักที่นั่น1 คืนเหตุการณ์ก็ผ่านไปตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนผ่านมาวันที่2ก็เดินทางกลับบ้านระหว่างทางก็แวะทำบุญตามวัดต่างๆแล้วก็แวะซื้อของกลับจนมาถึงบ้านพ่อแม่อีกทีก็เกือบ5 ทุ่มพ่อและแม่เลยบอกว่ามันดึกมากแล้วเดี๋ยวคืนนี้นอนค้างกันที่นี่ก่อนกันแล้วกันแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับบ้านซึ่งทั้งเชนและแฟนของเขาก็ไม่ได้ติดอะไรในคืนนั้นทั้ง2ก็นอนที่บ้านของแม่จนถึงเช้าแล้วก็รีบเดินทางกลับบ้านไปแต่งตัวเพื่อจะไปทำงานต่อกันทั้ง2 คนตอนนี้ทั้งเชนและแฟนต่างก็ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นไปแล้วเหตุการณ์ดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติ
แต่สุดท้ายก็กลับไม่เป็นอย่างที่พวกเขาคิดในวันนั้นเชนเคลียร์งานเสร็จจนถึงเกือบ3 ทุ่มเขาขับรถกลับมาจอดที่หน้าบ้านเหมือนเดิมเชนมองไปข้างในบ้านก็เห็นว่าไฟถูกเปิดอยู่ตอนนั้นเขาก็คิดว่าแฟนของเขาน่าจะกลับมาแล้วพอเดินเข้าไปก็เจอกับแฟนของเขากำลังจัดกับข้าวอยู่ในครัวอ้าวพี่เชนมาแล้วเหรอเดี๋ยวพี่ขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวจัดก๋วยเตี๋ยวให้กินข้างล่างแล้วพี่ค่อยลงมากินเชนเลยขึ้นไปบนห้องนอนเพื่อที่จะไปอาบน้ำระหว่างที่เขาบิดลูกบิดประตูแล้วก็เปิดประตูเข้าไปกำลังจะเข้าห้องก็เห็นว่าห้องนอนถูกเปิดไฟอยู่เขามองไปบนโต๊ะเครื่องแป้งก็ถึงกับช็อกเขาเห็นเป็นแฟนของเขากำลังใส่ชุดนอนสีขาวนั่งอยู่เชนถึงกับตกใจพูดขึ้นมาว่าใครวะนั่นแล้วเขาก็มองไปที่กระจกที่มันสะท้อนก็เห็นว่าเป็นแฟนของเขาจริงๆตอนนั้นเขายังคงยืนจับลูกบิดประตูพยายามคิดว่าข้างล่างที่เขาเห็นคือใครคนไหนคือแฟนเขาตัวจริงคนไหนคือผีเขาเริ่มสับสนไปหมดแล้วแฟนของเชนที่นั่งอยู่ในห้องก็พูดขึ้นอ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอพี่ไปอาบน้ำก่อนเลยนะเดี๋ยวจะลงไปทำกับข้าวให้กินเชนยังคงตกใจกับสิ่งที่เจอเดี๋ยวก่อนไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ข้างล่างเชนเริ่มพูดติดขัดพี่เห็นอะไรอีกแล้วใช่ไหมบอกแล้วว่าอย่าทำงานเยอะข้างล่างไม่มีอะไรหรอกตอนนี้มีแค่เรา2 คนในบ้านวันนี้เลิกงานเร็วเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จก็เลยขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนเลยแต่เชนก็บอกว่าไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่แล้วข้างล่างเมื่อกี้เชนยังพูดไม่ทันจบก็มีเสียงเดินขึ้นบันไดจากข้างล่างขึ้นมาเหมือนมีคนกำลังจะเดินขึ้นมาข้างบนตอนนั้นเขาทำอะไรไม่ถูกแต่เขาก็กลัวคนที่อยู่ข้างล่างมากกว่าเลยตัดสินใจเข้ามาในห้องแล้วก็ล็อกประตูทันใดนั้นเองคนที่อยู่ข้างล่างก็มาถึงที่หน้าประตูแล้วก็พยายามเคาะประตูอยู่แบบนั้นแล้วก็พูดเป็นเสียงของแฟนเชนพี่เปิดประตูผู้หญิงที่อยู่ข้างนอกพยายามบิดลูกบิดประตูแล้วก็เขย่าประตูอยู่แบบนั้นพี่จะล็อกประตูทำไมเปิดประตูไหนบอกว่าจะขึ้นไปอาบน้ำพี่ล็อกประตูทำไมเชนที่อยู่ข้างในพยายามชี้บอกแฟนเขาที่อยู่ในห้องให้ดูนั่นไงข้างนอกได้ยินไหมแฟนเขาที่อยู่ในห้องก็ทำสีหน้างงเหมือนกับเธอไม่ได้ยินเสียงใครพี่ไม่เห็นได้ยินเสียงใครเลยตอนนั้นเชนก็เริ่มงงแล้วก็สับสนไปหมดไม่ได้ยินเสียงหรือไงเคาะดังขนาดนี้เชนพยายามชี้ไปที่หน้าประตูแล้วตอนนั้นเองเขาก็นึกอะไรขึ้นได้บางอย่างเขาเริ่มคิดว่าหรือคนที่อยู่ข้างในจะไม่ใช่ตัวจริงเพราะเสียงเคาะก็ดังขนาดนี้จะไม่ได้ยินได้ยังไงเขาคิดว่าข้างนอกต้องเป็นแฟนของเขาตัวจริงแน่ๆที่จะมาช่วยเขาข้างในน่าจะไม่ใช่แล้วเลยตัดสินใจเปิดประตูออกไปก็เห็นว่าแฟนของเขาที่อยู่ในชุดทำงานกำลังยืนอยู่ข้างหน้าเชนรีบไปเกาะแขนเธอทันทีแล้วก็ชี้ไปข้างในห้องที่มีแฟนเขาอีกคนใส่ชุดนอนยืนมองอยู่ช่วยพี่ด้วยเห็นไหมผีแต่คนที่เขาเกาะแขนอยู่กลับพูดมาว่าไหนพี่ไม่เห็นใครเลยไม่มีใครอยู่ข้างในนะพี่เห็นอะไรเชนค่อยๆหันไปมองหน้าเธอตอนนี้เขางงไปหมดแต่เขาก็ยังชี้ไปด้านหน้านี่ไงชุดสีขาวเนี่ยแล้วเธอก็ตอบกลับมาว่านี่พี่เห็นภาพหลอนไปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยบอกแล้วอย่าทำงานเยอะเชนเริ่มทำอะไรไม่ถูกตอนนี้มีแต่คำถามเต็มหัวของเขาไปหมดกลัวผีก็กลัวแต่ยิ่งกว่ากลัวผีคือไม่รู้ว่าคนไหนคือผีคนไหนคือแฟนของเขากันแน่ระหว่างที่เขากำลังสับสนอยู่โทรศัพท์เขาก็ดังขึ้นเป็นสายโทรวิดีโอคอลเข้ามาเขารีบหยิบมือถือขึ้นมาดูปรากฏว่าสายที่โทรเข้ามาคือสายของแฟนเชนตกใจมากจนเกือบจะช็อกเขาพยายามแข็งใจกดรับสายแล้วก็เป็นแฟนของเขาจริงๆเธอโทรมาบอกว่าเพิ่งเลิกงานตอนนี้อยู่ที่ตลาดจะเอาข้าวหรือจะเอาก๋วยเตี๋ยวจะได้ซื้อไปฝากเชนได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับตัวสั่นมือถือที่ถืออยู่หล่นออกไปจากมือเขาค่อยๆขยับถอยออกไปจากผู้หญิงทั้ง2 คนที่อยู่ตรงหน้าจนหลังเขาไปพิงกับราวบันไดในตอนนั้นเองคนที่อยู่ข้างหน้าเขาคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าใครโทรมาแล้วทำไมต้องทิ้งโทรศัพท์ด้วยเช
เชนได้แต่คิดว่านี่มันอะไรกันเนี่ยไม่มีใครมองเห็นกันเลยเหรอก่อนที่ทั้งสองคนนั้นจะเริ่มเดินเข้ามาใกล้เชนขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ถามเขาว่าพี่จะเอายังไงและในตอนนั้นเองหน้าของทั้งสองคนนั้นจากที่เป็นหน้าของแฟนเชนจู่ๆหน้าก็เริ่มซีดขอบตาลึกโบแล้วก็หันมาพูดกับเชนทั้งสองคนเลยว่าเอาแบบนี้ดีกว่ามึงจะเลือกใครระหว่างกูสองคนกับแฟนมึงรู้ไหมว่าคนไหนแฟนมึงตอนนี้เชนไม่มีทางที่จะไปแล้วเพราะเธอทั้งสองคนยืนบังอยู่ทางออกแต่เขาเริ่มทนไม่ไหวยังไงก็ต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้เชนตัดสินใจหลับตาวิ่งอ้อมไปที่ระเบียงด้านหลังห้องนอนจากนั้นก็กระโดดลงมาจากชั้น2ทันทีโชคยังดีที่ด้านล่างยังเป็นสนามหญ้าแต่เขาก็ยังเจ็บหนักจนร้องออกมาเสียงดังลั่นบ้านในตอนนั้นแฟนเชนก็เริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆเพราะอยู่ดีๆเสียงของเชนก็หายไปเลยรีบนั่งแท็กซี่กลับมาที่บ้านพอถึงหน้าบ้านก็เห็นว่าเชนนอนอยู่ตรงสนามหญ้าเลยรีบวิ่งเข้าไปหาเธอพยายามถามเชนว่าเป็นอะไรตอนนั้นเชนพูดอะไรไม่ออกได้แต่ชี้ไปข้างบนช้าๆแล้วเธอก็ค่อยๆมองตามมือเชนไปด้านบนแล้วสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้เธอถึงกับช็อกเพราะเธอเห็นเป็นรูปร่างผู้หญิงที่เหมือนกับเธอทุกอย่างกำลังยืนจ้องมองเธออยู่ที่ระเบียงห้องเธอกรีดร้องออกมาจนสลบไปในตอนนั้นเพื่อนบ้านที่ได้ยินต่างก็รีบพากันเข้ามาช่วยเรียกรถพยาบาลมาให้แต่ทั้งเชนและแฟนของเขาก็ปลอดภัยดีพวกเขาทั้งสองได้นอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล15 วันเพราะเรื่องนี้มันเกือบทำให้พวกเขาทั้งสองคนถึงกับเสียสติเหตุการณ์ที่เขาเจอมามันหลอนมากๆอย่างที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนทำให้เขาต้องฟื้นฟูทั้งร่างกายและสภาพจิตใจหลังจากออกจากโรงพยาบาลทั้งสองคนก็รีบตรงไปที่วัดเพื่อไปหาหลวงพ่อทันทีพวกเขาเล่าเรื่องที่เจอมาให้หลวงพ่อฟังอีกครั้งและหลวงพ่อก็บอกว่าถ้าหนักขนาดนี้เดี๋ยวหลวงพ่อจัดการเองแล้วหลวงพ่อก็เข้าไปทำพิธีที่บ้านอีกครั้งก่อนที่แกจะพูดว่าต้องพาเขาไปส่งที่เดิมที่เชนไปเรียกเขามาแล้วก็ต้องเอารถคันเดิมไปส่งตอนนั้นเชนก็รีบตอบตกลงไประหว่างที่เชนพาหลวงพ่อนั่งรถตู้ไปเขาก็รู้เลยว่าวิญญาณกำลังนั่งรถกับเขามาด้วยแน่ๆเพราะตอนที่เขามองไปที่กระจกมองหลังเขาเห็นว่าวิญญาณผู้หญิง2 คนนั้นนั่งอยู่ที่เบาะด้านหลังหลวงพ่อแต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือเธอไม่มีใบหน้าทั้ง2 คนมีใบหน้าที่เกลี้ยงๆไม่มีดวงตาจมูกหรือแม้แต่ปากเขาพยายามฝืนใจขับรถต่อไปทั้งแบบนั้นจนถึงจุดเดิมแล้วหลวงพ่อก็ทำพิธีให้จนเสร็จแกหันมาบอกทุกคนเลยว่าเรียบร้อยแล้วพวกเรากลับบ้านกันได้ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับทั้งเชนและแฟนต่างก็รู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเขามองไปที่กระจกมองหลังระหว่างที่เดินทางกลับก็เห็นว่าวิญญาณทั้ง2 คนนั้นยืนอยู่ในจุดที่เขาไปส่งเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นที่บ้านของเชนก็ไม่เคยเจอเรื่องอะไรแปลกๆอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเชนที่เขาได้เล่าให้ฟังวิญญาณนางรำที่ต้องการมาบอกว่าเธอตายที่ไหนและตายยังไงผ่านเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่บังเอิญไปแต่งหน้าในสถานที่ที่มีวิญญาณสิงสถิตอยู่และวิญญาณก็มาให้เธอเห็นถึง3 ครั้งจากตอนแรกที่เธอคิดว่าตัวเธอทนได้พอถึงครั้งสุดท้ายเธอกลับกลัวมากๆจนต้องหนีกลับบ้านกับเรื่องที่มีชื่อว่าบ้านช่างแต่งหน้าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณแคร์เหตุการณ์ย้อนกลับไปในช่วงที่คุณแคร์ยังเรียนอยู่มัธยมตอนนั้นคุณแคร์เรียนอยู่ม.3 แล้วก็เป็นช่วงที่มีกีฬาสีพอดีซึ่งในงานจะต้องมีเชียร์ลีดเดอร์แต่งตัวใส่ชุดแฟนตาซีมาแสดงโชว์และคุณแคร์เองก็ต้องร่วมแสดงด้วยงานที่พวกเขาแสดงจะเริ่มตอน 8 โมงเช้าก่อนที่จะมีกีฬาสีทำให้พวกเขาต้องรีบไปแต่งหน้าทำผมและก็เปลี่ยนชุดกันตั้งแต่เช้ามืดโดยเพื่อนๆในกลุ่มได้ทำการนัดคิวพี่น้ำไว้ให้พี่น้ำจะเป็นสาว2ที่รับแต่งหน้าทำผมให้กับพวกนักเรียนนักศึกษาอยู่แล้ว
ตอนนั้นมีคนแสดงหลายคนมากๆพวกเขาต้องเผื่อเวลาให้พี่น้ำแต่งตัวกันให้ครบทุกคนทำให้คุณแคร์และเพื่อนๆของเขาต้องตื่นไปตั้งแต่ตี 3ตอนนั้นเขาได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปรับเพื่อนคนหนึ่งชื่อจุ๋มออกจากบ้านเพื่อจะไปแต่งหน้าด้วยกันระหว่างทางด้วยความที่ตอนนี้เช้ามากๆทำให้บรรยากาศรอบๆค่อนข้างเงียบและก็ดูวังเวงไปหมดแทบจะไม่มีรถผ่านไปมาคุณแคร์ขับรถไปเรื่อยๆจนไปถึงหน้าทางเข้าบ้านของพี่น้ำแล้วก็ได้จอดรถอยู่ข้างหน้าลักษณะบ้านของพี่น้ำจะค่อนข้างเก่าเป็นบ้านไม้ทั้งหลังยกใต้ถุนสูงและสิ่งที่ทำให้คุณแคร์รู้สึกหลอนก็คือใต้ถุนบ้านจะมีดอกไม้รูปปั้นสิงห์ที่ประดับตามหน้าวัดแล้วก็มีพวกวงล้อธรรมจักรรวมถึงหุ่นนางรำและของอื่นๆอีกเยอะมากๆที่สำหรับตกแต่งงานต่างๆพอเขาเห็นของทั้งหมดมารวมกันอยู่ในบ้านก็ยิ่งรู้สึกหลอนๆคุณแคร์กับจุ๋มรีบขึ้นไปบนบ้านก็ไปเจอกับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นๆที่กำลังแต่งหน้ากันอยู่แล้วก็ไปเจอกับอุ๊เพื่อนสนิทของพวกเขาอีกคนแต่งหน้ารออยู่แล้วอูบอกว่าเขามาตั้งแต่ตี 2กลัวว่าจะแต่งไม่ทันระหว่างนั้นพี่น้ำก็เดินเข้ามาหาแล้วก็บอกว่าให้พวกเขานั่งรอไปก่อนเดี๋ยวพี่น้ำและพวกผู้หญิงที่เหลือจะไปลองชุดที่เตรียมมาคุณแคร์และเพื่อนอีก2คนก็ไปหาที่นั่งอยู่ที่มุมห้องหนึ่งระหว่างรอในตอนนั้นอูได้ไปหยิบเก้าอี้ไม้เก่าๆมานั่งเพราะเขานั่งพื้นไม่ได้เดี๋ยวชุดที่เขาใส่ตอนนี้จะขาดเอาส่วนคุณแคร์กับจุ๋มจะนั่งอยู่ที่พื้นระหว่างที่คุณแคร์กำลังนั่งคุยเล่นกับอูอยู่นั้นเขาก็เห็นว่าจุ๋มได้โน้มตัวลงไปนอนคว่ำชิดกับพื้นไม้ของบ้านซึ่งพื้นบ้านในสมัยนั้นรอยต่อของไม้แต่ละแผ่นจะไม่สนิทกันทำให้มีร่องพอให้มองเห็นด้านล่างเขาเห็นว่าจุ๋มค่อยๆขยับตาเข้าใกล้กับร่องไม้แล้วก็มองอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านล่างแต่คุณแคร์ก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาได้แต่นั่งคุยกับอูไปเรื่อยเปื่อยแล้วอยู่ๆจุ๋มก็ตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ยก่อนที่เธอจะลุกขึ้นนั่งแล้วก็ใช้มือจิกไปที่แขนของคุณแคร์ด้วยความตกใจจุ๋มค่อยๆเอามือลูบอกตัวเองเหมือนพยายามทำให้ตัวเองได้สติคุณแคร์เลยถามว่าจุ๋มเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จุ๋มก็ได้แต่สายหัวแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันไม่ปกติเพราะจุ๋มเสียงสั่นมากๆคุณแคร์กับอุก็มองหน้ากันแล้วก็คุยกันว่าจุ๋มมันเป็นอะไรมันเจออีกแล้วเหรอเพราะก่อนหน้านี้จุ๋มมักจะสัมผัสวิญญาณได้จุ๋มจะมีเซนส์ค่อนข้างแรงด้วยความที่บ้านของเธอเป็นร่างทรงรับดูดวงและรับแก้คุณไสยซึ่งคุณแคร์กับอุก็ต่างรู้กันอุเลยพูดขึ้นมาว่าจุ๋มมันเห็นอะไรหรือเปล่าหรือมันเจอผีขึ้นมาอีกแล้วแต่พอเขาหันไปมองจุ๋มตอนนี้จุ๋มก็เริ่มดูสงบแต่ก็ไม่ยอมคุยอะไรกับพวกเขาเลยและในตอนนั้นเองระหว่างที่จุ๋มนั่งนิ่งอยู่เธอก็ค่อยๆมองไปด้านหน้าจากนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆจนแหงนไปด้านบนบ้านทั้งคุณแคร์และอุก็มองตามว่าจุ๋มมันมองอะไรเขาก็เห็นว่าด้านบนบ้านจะมีแต่คานไม้ใหญ่ๆและด้านบนหัวของพวกเขาก็จะมีช่องว่างระหว่างหลังคากับห้องอยู่ด้วยความที่เป็นบ้านไม้คนสมัยก่อนผนังของบ้านจะขึ้นไม่สุดหลังคาจะสูงแค่ระดับเดียวกันกับคานแล้วด้านบนก็จะโล่งๆคุณแคร์หันไปมองก็เจอแต่ความว่างเปล่าในขณะที่จุ๋มยังคงมองคานค้างอยู่คุณแคร์ไม่สนใจเขาก็หันไปคุยเล่นกับอุต่อแล้วในตอนนั้นเองจุ๋มก็ร้องเฮ้ยอีกครั้งแล้วเธอก็พุ่งเข้าไปหาคุณแคร์จนคุณแคร์ล้มหงายหลังไปกับพื้นจากนั้นจุ๋มก็ดึงเสื้อกันหนาวมาคลุมหัวส่วนมืออีกข้างยังคงจิกแขนของคุณแคร์ไว้เขาเห็นว่าจุ๋มตัวสั่นไปหมดเหมือนเธอกำลังกลัวอะไรบางอย่างมากๆคุณแคร์พยายามถามจุ๋มว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จุ๋มก็ไม่ยอมตอบจุ๋มได้แต่นั่งตัวสั่นอยู่แบบนั้นเหมือนคนเจออะไรมาแล้วก็กำลังช็อกด้วยความเป็นห่วงคุณแคร์ก็ไปลูบหัวเพื่อนเพื่อปลอบแล้วถามว่าเป็นอะไรเห็นอะไรเหรอพูดมาได้นะแต่จุ๋มก็ไม่ยอมพูดได้แต่สายหัวแล้วก็นั่งสั่นอยู่แบบนั้นพร้อมกับเอาหน้าซุกไปที่ตัวของคุณแคร์เลยบอกว่านอนพักก่อนไหมดูท่าทางจะไม่ไหวและเขาก็ขยับให้จุ๋มนอนไปที่พื้นพร้อมกับคลุมด้วยเสื้อกันหนาว
เขาหันไปคุยกับอุว่ามันน่าจะไม่ไหวว่ะต้องมีอะไรแน่ๆแต่ตอนนี้อุเองก็เริ่มกลัวเลยพยายามชวนคุณแคคุยเรื่องอื่นเพื่อกลบเกลื่อนระหว่างที่คุยกันไปได้สักพักด้วยความที่อุตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่เช้าเขาก็เริ่มรู้สึกง่วงเลยหันไปบอกคุณแคว่ากูขอนอนสักแป๊บนะไม่ไหวว่ะตื่นเช้าเกินไปแล้วอุก็นั่งหลับคาเก้าอี้ไปทั้งแบบนั้นคุณแคหันไปมองเพื่อนทั้งสองอีกคนก็นอนพื้นอีกคนก็นอนบนเก้าอี้เขาก็คิดว่าน่าจะนอนพักบ้างรอให้พี่น้ำมาเรียกแต่ยังไม่ทันที่จะหลับตาอยู่ๆอุก็พูดอะไรบางอย่างขึ้นมาทั้งที่เขายังหลับตาอุพูดว่าพ่อหนูขอโทษพ่อหนูขอโทษหนูเจ็บหนูขอโทษคุณแคหันไปมองเขาถึงกับขนลุกไปทั้งตัวแล้วก็หันไปสะกิดจุ๋มที่กำลังนอนหลับจุ๋มดูดิไอ้อุมันเป็นอะไรวะอุยังคงพูดซ้ำๆอยู่แบบนั้นในขณะที่หลับตาเหมือนกำลังละเมอคุณแคกำลังจะลุกขึ้นยืนเพื่อจะไปปลุกอุแต่ตอนนั้นเองจุ๋มที่นอนคลุมโปงอยู่ก็ได้เปิดเสื้อออกมาแล้วก็หันไปหาอุทันทีที่เธอหันมองหน้าอุเธอก็กรีดร้องออกมาเสียงดังเธอร้องเสียงดังมากจนเสียงลั่นไปทั้งบ้านทั้งพี่น้ำและเพื่อนคนอื่นๆต้องรีบเข้ามาดูว่าจุ๋มเป็นอะไรพี่น้ำเข้ามาหาจุ๋มแล้วก็ถามว่าจุ๋มเป็นอะไรแต่จุ๋มก็ได้แต่นั่งตัวสั่นแล้วก็พูดว่าไม่เอาแล้วจุ๋มจะกลับบ้านจะกลับตอนนี้คุณแคเห็นเพื่อนเป็นแบบนั้นก็คงคิดว่าจุ๋มน่าจะไม่ไหวจริงๆถ้ารั้งให้อยู่ก็คงจะรั้งไม่ได้เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขอไปส่งจุ๋มที่บ้านเองแล้วก็ขอโทษเพื่อนคนอื่นๆด้วยระหว่างที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งจุ๋มมือจุ๋มก็ยังคงจิกไปที่เอวของคุณแคตลอดแล้วตัวก็ยังคงสั่นไม่หยุดจนมาถึงที่หน้าบ้านของจุ๋มพ่อกับแม่ของเธอได้ออกมารับคุณแคหันไปหาจุ๋มแล้วก็พูดว่าถึงบ้านแล้วนะมีอะไรก็บอกได้เลยไม่ต้องกลัวพ่อกับแม่ก็อยู่ตรงนี้จุ๋มพยายามเริ่มตั้งสติแล้วก็เล่าสิ่งที่เธอเห็นให้กับทุกคนฟังเธอเล่าว่าตอนแรกตอนที่เธอนอนคว่ำหน้าแล้วมองไปที่ใต้ถุนบ้านตอนนั้นก็ตั้งใจจะนอนมองพื้นเล่นๆไม่ได้คิดอะไรแต่แล้วก็มีคนคนหนึ่งใส่ชุดไทยเต็มตัวสบายยาวลงไปถึงพื้นแล้วที่หัวก็เหมือนใส่วิกยาวๆที่เป็นมวยผมยาวไปถึงกลางหลังผู้หญิงคนนั้นเดินลงมาอยู่ที่กลางบ้านจากนั้นก็ทำท่าตั้งวงกำลังจะรำแล้วก็ฟ้อนรำไปช้าๆจุ๋มก็คิดว่าใครมาซ้อมรำอะไรเวลานี้เป็นเด็กโรงเรียนเราหรือเปล่าหรือว่าจะซ้อมไปแสดงพรุ่งนี้ตอนนั้นจุ๋มไม่ได้คิดอะไรจนผู้หญิงคนนั้นรำไปถึงท่าที่เรียกว่าท่าฟ้อนแงนเป็นท่ารำของทางภาคเหนือเธอเอนตัวไปด้านหลังซึ่งตัวต้องอ่อนมากๆถึงจะรำท่านี้ได้เธอค่อยๆเอนตัวช้าๆหน้าก็หงายขึ้นมาด้านบนหลังค่อยๆเอนไปเรื่อยๆเหมือนเป็นท่าสะพานโค้งจนหัวเกือบจะแตะพื้นแล้วเธอก็หยุดค้างอยู่แบบนั้นจุ๋มได้แต่มองจ้องว่าเธอจะรำท่าอะไรต่อแล้วในตอนนั้นเองหน้าของนางรำคนนั้นก็หันมาจ้องมองจุ๋มในขณะที่ยังอยู่ท่านั้นตอนนั้นเธอจ้องมองตาแข็งมากๆจุ๋มก็คิดในใจหรือว่าผู้หญิงคนนั้นจะรู้ว่าจุ๋มแอบมองอยู่หรือเปล่าแต่ระหว่างที่จุ๋มกำลังคิดใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นจากที่อยู่นิ่งๆอยู่ๆใบหน้าของเธอก็พุ่งจากด้านล่างมาประชิดที่หน้าของจุ๋มตอนนั้นหน้าเธอกับจุ๋มใกล้มากมีแค่พื้นไม้กั้นอยู่จุ๋มตกใจเลยสะดุ้งขยับออกมาแล้วก็เอามือจิกไปที่แขนคุณแคด้วยความกลัวซึ่งรอบนั้นเป็นครั้งแรกที่เธอเห็นในบ้านเธอพยายามตั้งสติแล้วบอกกับตัวเองว่าให้นั่งเฉยๆไปก่อนเพราะยังไม่กล้าบอกใครไม่อยากให้คนอื่นกลัวแล้วบ้านที่อยู่ก็เป็นบ้านของพี่น้ำถ้าอยู่ดีๆเธอไปบอกว่าเห็นอะไรแบบนั้นก็คงจะไม่ดีเธอเล่าต่อว่าระหว่างที่เธอกำลังนั่งสงบสติอารมณ์อยู่เธอก็เห็นกับเชือกเส้นหนึ่งอยู่ที่ริมผนังบ้านฝั่งตรงข้ามเชือกนั้นค่อยๆขยับออกไปช้าๆเหมือนมีคนกำลังดึงเชือกเส้นนั้นอยู่จุ๋มเลยค่อยๆจ้องมองไปที่ต้นทางของเชือกเธอค่อยๆมองไปตามผนังบ้านจนแหงนหน้าไปด้านบนเห็นว่าเชือกแขวนอยู่กับคานของบ้านเชือกนั้นค่อยๆถูกดึงขึ้นช้าๆทีละนิดทีละนิดเธอยังคงจ้องมองอยู่แบบนั้น
จนสุดท้ายก็เริ่มเห็นเป็นปมขึ้นมาแล้วก็มีเป็นร่างผู้หญิงนางรำคนนั้นกำลังแขวนคออยู่กับเชือกลักษณะลิ้นจุกปากดวงตาเกือบถลนออกมารอบนี้จุ๋มบอกว่ามันน่ากลัวมากๆเธอเลยกระโดดเข้าไปซุกคุณแคร์เธอคิดในใจว่าที่เธอเห็นคงเป็นผีชัวร์แล้วแน่ๆแต่ก็พยายามตั้งสติคิดว่าตัวเองยังคงทนไหวเธอตัดสินใจเอาผ้ามาคลุมหัวเพื่อไม่ให้ตัวเองเห็นอะไรทั้งนั้นแล้วรอให้พี่น้ำมาตามตัวไปแต่งหน้าแต่สุดท้ายเธอก็เจอเป็นครั้งที่3ที่เธอบอกว่ารอบนี้เธอไม่ไหวจริงๆยังไงก็ต้องออกมาจากบ้านตอนที่คุณแคร์สะกิดจุ๋มให้ดูอุที่นอนละเมออยู่เธอค่อยๆเปิดเสื้อขึ้นมาดูปรากฏว่าเห็นนางรำคนนั้นยืนอยู่หลังเก้าอี้ของอุเธอกำลังใช้มือ2ข้างกำไปที่หัวของอุแล้วก็ใช้หน้าแนบไปที่แก้มเพื่อให้แก้มเธอกับอุชนกันพร้อมกับจ้องมองมาที่หน้าของจุ๋มบอกว่าตอนนั้นเธอกลัวมากๆและตอนที่อุพูดขึ้นว่าพ่อหนูขอโทษจังหวะที่อุพูดเธอเห็นว่าปากของผู้หญิงนางรำคนนั้นขยับไปตามเหมือนกันราวกับว่าเธอเป็นคนบังคับให้อุพูดตามที่เธออยากให้พูดพอได้ยินแบบนั้นเธอก็บอกว่าเธอไม่ไหวแล้วเลยร้องออกมาเสียงดังเธออยู่ที่นั่นต่อไม่ได้ยังไงก็ต้องขอกลับบ้านเพราะไม่รู้ว่าถ้าอยู่ต่อแล้วจะเจออะไรอีกพอคุณแคร์ได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกกลัวเพราะสิ่งที่คุณจุ๋มเล่ามามันฟังดูหลอนมากจริงๆและเขาเองต้องวนกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกรอบเพื่อจะไปแต่งหน้าแต่พอมาฟังเรื่องที่จุ๋มเล่าก็แทบจะไม่กล้ากลับไปที่นั่นอีกแล้วแต่เขาก็กลัวว่าเพื่อนจะว่าเลยตัดสินใจขับรถกลับไปพอไปถึงก็เห็นทุกคนยืนรออยู่หน้าบ้านแล้วก็มามุงถามว่าจุ๋มเป็นอะไรคุณแคร์เลยเล่าเรื่องทั้งหมดที่จุ๋มเจอให้ฟังตามที่จุ๋มได้บอกกับเขาพี่น้ำที่ยืนอยู่ตรงนั้นหลังจากที่ได้ยินเรื่องทั้งหมดเธอถึงกับเข่าซุดลงไปกับพื้นแล้วก็ร้องไห้ออกมาพี่น้ำบอกว่าที่จุ๋มเห็นก็คือเพื่อนของพี่น้ำเองเพื่อนของพี่น้ำชื่อว่าอ้นซึ่งอ้นก็จะเป็นสาว2เหมือนกันอ้นจะชอบรำมากๆเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาอ้นได้ทะเลาะกับพ่อของเขาเพราะว่าอ้นจะไปรำประกวดในอำเภอแต่พ่อของอ้นไม่ยอมเพราะพ่อเขาเป็นทหารรับไม่ได้ที่ลูกชายจะต้องไปทำอะไรแบบนี้ก็เลยทะเลาะกันหลายครั้งจนอ้นหนีมาอยู่ที่บ้านพี่น้ำซึ่งพอพ่ออ้นตามมาเจอก็ได้เข้ามาหาแล้วก็ต่อว่าอ้นอีกจนสุดท้ายอ้นเริ่มทนไม่ไหวเลยคิดสั้นตัดสินใจผูกคอตายและจุดที่ผูกคอตายก็คือขื่อด้านบนบ้านพอเล่าจบทุกคนก็ถึงกับรีบแยกย้ายกันไปแต่งหน้าต่อซึ่งปัจจุบันคุณแคร์บอกว่าบ้านหลังนี้ไม่อยู่แล้วถูกทุบทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นหอพักนักศึกษาแทนและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณแคร์ได้เล่าให้ฟังเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เปลี่ยนจากคนที่ไม่มีความเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องผีเรื่องวิญญาณให้กลับมาเชื่อและกลายเป็นคนธรรมะธรรมโมได้เพราะเขาได้ไปพบเจอกับวิญญาณของจริงระหว่างที่ขับรถตามเส้นทางในหมู่บ้านและก็ได้เจอวิญญาณในบ้านหลังใหม่ที่เธอเพิ่งซื้อจนทำให้เธอเกือบสติแตกกับเรื่องที่มีชื่อว่ามันหล่นมาจากฟ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณอ้นซึ่งคุณอ้นได้เล่าให้ฟังว่าคนที่เจอผีเต็มๆคืออลิซแฟนสาวของเขาแต่เขาอยู่ในสายโทรศัพท์ตลอดเวลาที่อลิซพบเจอวิญญาณเหตุการณ์ย้อนกลับไปในช่วงหลายปีก่อนคุณอ้นมีแฟนชื่ออลิซซึ่งเธอเป็นลูกครึ่งต่างชาติแต่ได้มาอยู่ไทยตั้งแต่ช่วงเด็กๆคุณอ้นและอลิซคบหากันอยู่นานแต่เขาทั้งสองจะอยู่กันคนละที่โดยอลิซได้ซื้อบ้านใหม่อยู่ที่เชียงใหม่ส่วนคุณอ้นจะอยู่ที่กรุงเทพทั้งสองมักจะโทรคุยกันทุกครั้งเวลาที่ว่างอลิซจะอยู่บ้านกับลูกชายวัย5 ขวบคนหนึ่งชื่อว่าทีเจด้วยความที่เป็นลูกครึ่งทำให้อลิซจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องเวรกรรมหรือเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเลยซึ่งต่างจากคุณอ้นมากๆเพราะเขาจะค่อนข้างเชื่อและก็มีหลายครั้งที่คุณอ้นเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะอยากให้อลิซทำบุญเยอะๆแต่ทุกครั้งที่เขาเล่าอลิซก็จะมีท่าทีเหมือนเธอไม่ได้สนใจอะไรจนมาเจอกับเรื่องนี้ที่ทำให้ความคิดของอลิซเปลี่ยนไปเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงที่คุณอลิซได้บ้านหลังใหม่
บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ตอนนั้นเธอก็อยู่บ้านแล้วก็ใช้ชีวิตไปตามปกติไม่ได้มีอะไรจนเวลาผ่านไป2 อาทิตย์วันนั้นตรงกับวันที่13ช่วงนั้นเป็นเวลา6 โมงเย็นกว่าพระอาทิตย์ก็เริ่มตกท้องฟ้าก็เริ่มมืดอลิซรู้สึกหิวก็เลยพาน้องทีเจขับรถไปหาของกินที่ตลาดกลางหมู่บ้านระหว่างที่ขับรถไปเรื่อยๆก็ไปผ่านกับวัดหนึ่งเป็นวัดที่ชาวบ้านแถวนั้นนับถือกันมากเพราะมีความเชื่อว่าจุดประตูทางเข้าและประตูทางออกของวัดเป็นทางผ่านของพญานาคในทุกๆวันพระจะมีพญานาคเลื้อยผ่านและส่องแสงให้ชาวบ้านเห็นพอขับผ่านวัดไปได้ประมาณ15 นาทีก็ถึงตลาดระหว่างที่กำลังเดินหาของกินอยู่นั้นปรากฏว่าร้านที่อลิซอยากทานมีคนต่อคิวรอเยอะมากๆน่าจะรอนานแล้วในตอนนั้นเองน้องทีเจก็พูดขึ้นมาว่าแม่ทีเจอยากไปวัดนั้นวัดที่เราผ่านมาเมื่อกี้แม่พาไปหน่อยคุณอลิซตั้งใจว่าเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรทานระหว่างทางกลับก็ได้แล้วทีเจก็งอแงอยากจะเข้าไปเล่นที่วัดคุณอลิซก็เลยพาน้องทีเจขึ้นรถเพื่อเดินทางไปที่วัดระหว่างที่เดินไปที่รถอลิซก็โทรไปหาคุณอ้นเพื่อให้เขาคุยเป็นเพื่อนระหว่างทางเพราะเส้นทางเริ่มจะมืดแต่ก็มีสัญญาณบ้างไม่มีสัญญาณบ้างด้วยความที่พื้นที่อยู่ค่อนข้างไกลคุณอลิซขับรถไปเรื่อยๆยังไม่ทันจะถึงวัดอยู่ๆน้องทีเจก็ร้องไห้งอแงบอกว่าไม่อยากไปวัดอลิซก็หยุดรถแล้วก็หันไปถามทีเจว่าเป็นอะไรแต่ทีเจก็บอกว่าทีเจกลัวคุณอลิซเลยถามไปว่าทีเจอยากมาวัดไม่ใช่เหรอแม่ก็พามาแล้วนี่ไงทีเจจะกลัวอะไรทีเจยังคงมีท่าทีงอแงไม่อยากไปอลิซเห็นแบบนั้นเลยหยิบมือถือมาเปิดลำโพงแล้วพูดกับคุณอ้นว่าอ้นมีคาถาอะไรบ้างไหมบอกทีเจให้ท่องตามหน่อยทีเจจะได้หายกลัวคุณอ้นเลยพูดปลอบทีเจไปว่าทีเจไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพี่อ้นจะบอกคาถาทีเจท่องตามพี่อ้นนะไม่ต้องกลัวแล้วคุณอ้นก็เริ่มพูดคาถาขึ้นมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพอคุณอ้นท่องจบยังไม่ทันที่น้องทีเจจะพูดตามอยู่ๆสายก็ตัดไปทันทีตอนนั้นเขาก็งงเลยพยายามกดโทรกลับไปแต่พอโทรไปก็ไม่มีสัญญาณคิดว่าน่าจะอยู่ในจุดอับสัญญาณมากๆพอคุณอ้นเห็นแบบนั้นเขาก็เลยวางมือถือแล้วก็ไปอาบน้ำคุณอ้นอาบน้ำได้ประมาณ10 นาทีตอนที่เขาออกมาจากห้องน้ำก็เห็นเป็นสายที่ไม่ได้รับหลายสายมากๆซึ่งก็เป็นสายของอลิซเขาเห็นแบบนั้นเลยรีบโทรกลับไปทันทีพออลิซรับสายคุณอ้นก็ถามว่าอลิซเป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นทำไมโทรมาตั้งหลายสายปลายสายที่เป็นอลิซก็พูดออกมาเสียงสั่นอ้นอลิซเพิ่งขับรถชนคนมาในตอนนั้นต่างคนต่างก็เงียบเพราะคุณอ้นเองก็ตกใจแต่เขาสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างทำไมขับรถชนแต่รอบๆถึงเงียบไม่มีเสียงความวุ่นวายหรือเสียงรถพยาบาลเลยขับรถชนคนอย่างน้อยก็ต้องมีเสียงชาวบ้านไม่น่าจะเงียบขนาดนี้คุณอ้นเลยถามไปว่าแล้วอลิซเป็นยังไงบ้างคนที่ขับรถชนเขาเป็นยังไงบ้างได้รับบาดเจ็บไหมแล้วในตอนนั้นอลิซก็พูดขึ้นมาว่าอลิซขับชนคนแต่พอชนเขาก็หายไปเลยเหมือนเธอแค่ขับรถทะลุผ่านร่างนั้นไปเฉยๆคุณอ้นเริ่มสับสนเลยบอกให้อลิซอธิบายให้ฟังอลิซเลยเล่าว่าตอนวางสายไปเธอดูในมือถืออยู่ๆจากที่มีสัญญาณก็ขึ้นว่าไม่มีสัญญาณเธอก็ค่อยๆขับรถไปเรื่อยๆในใจก็เริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศมันเริ่มแปลกๆเธอน่าจะต้องเจออะไรไม่ดีแน่ๆเลยตัดสินใจหันไปพูดกับน้องทีเจว่าทีเจไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นอะไรเป็นหมาเป็นแมวหรือจะเป็นอะไรก็ตามถ้ามีตัดผ่านหน้ารถแม่จะขับรถชนอย่างเดียวเลยนะจากนั้นเธอขับรถช้าๆความเร็วตอนนั้นก็ไม่เกิน40 กิโลเมตรเธอขับไปเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านถนนเส้นหนึ่งรอบนั้นจะไม่มีหมู่บ้านมีเพียงถนนโล่งๆแล้วก็ป่าข้างทางรอบๆเธอเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงเดินหลังค่อมๆผมยาว
สวมชุดผ้าสิ้นของเชียงใหม่เดินอยู่ข้างทางอลิซบอกว่าเธอเห็นครั้งแรกเธอรู้เลยว่าไม่ใช่คนแน่ๆเพราะกว่าจะถึงหมู่บ้านก็อีกหลายกิโลมากๆไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะมีชาวบ้านมาเดินแถวนี้กลางดึกระหว่างที่เธอพยายามจะไม่สนใจเธอก็ขับรถไปใกล้ผู้หญิงคนนั้นขึ้นเรื่อยๆจนใกล้จะถึงแล้วในตอนนั้นเองก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นผู้หญิงคนนั้นพุ่งเข้ามาตัดหน้ารถของอลิซตกใจมากแต่เธอยังคงควบคุมสติของตัวเองได้เธอขับรถพุ่งชนของผู้หญิงคนนั้นทันทีแต่สิ่งที่แปลกไปกว่านั้นคือตอนที่เธอขับรถชนร่างผู้หญิงคนนั้นเธอกลับไม่รู้สึกว่ารถเธอชนอะไรเลยก่อนที่เธอจะหันไปมองที่กระจกมองหลังก็เห็นแต่ความว่างเปล่าตอนแรกคุณอ้นก็ไม่เชื่อเพราะอลิซจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้คิดว่าอลิซคงจะแค่หลอกเขาอลิซเลยบอกว่าถ้าไม่เชื่อลองถามทีเจดูได้นะก่อนที่จะยื่นมือถือให้ทีเจแล้วทีเจก็พูดขึ้นมาว่าพี่อ้นทีเจเห็นผู้หญิงใส่ชุดเชียงใหม่น้ำเสียงของทีเจดูตกใจมากๆตอนนี้เขารู้แล้วว่าอลิซคงไม่ได้โกหกเขาพยายามจะถามทีเจว่าเป็นอะไรไหมแต่ทีเจก็พูดแบบเดิมซ้ำๆจนอลิซขับรถมาถึงที่บ้านคุณอ้นถามว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงอยู่ๆทีเจก็นิ่งเงียบแล้วก็พูดว่าไม่ทีเจไม่เห็นอะไรทั้งนั้นครับจากนั้นทีเจก็เดินเข้าไปนอนในห้องคุณอ้นคิดว่าทีเจก็คงจะกลัวมากๆจนไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรหลังจากนั้นอลิซก็มานั่งชงกาแฟทานอลิซจะเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากๆเธอสามารถกินได้ทุกเวลาอลิซพูดกับคุณอ้นว่าเรื่องที่อลิซเจอมันไม่จริงใช่ไหมมันเกิดขึ้นได้ยังไงตอนนี้อลิซเชื่ออ้นแล้วนะที่อ้นเคยเล่าให้ฟังว่าเจออะไรมาบ้างต่อไปนี้อ้นพูดอะไรอลิซจะเชื่อทุกอย่างเลยพอคุณอ้นได้ยินแบบนั้นเขาก็พูดว่าเห็นไหมว่าวิญญาณมันมีจริงบุญบาปก็เหมือนกันเวลาทำอะไรต้องคิดหน่อยนะต้องทำบุญเยอะๆด้วยระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่คุณอ้นก็ได้ยินเสียงเหมือนแก้วหล่นลงพื้นตอนแรกคุณอ้นคิดว่าระหว่างที่อลิซกำลังชงกาแฟคงน่าจะเผลอทำแก้วหล่นแต่ตอนนั้นเองอยู่ๆอลิซก็พูดขึ้นมาว่าอ้นแก้วมันมาจากไหนน้ำเสียงเธอดูตกใจมากๆคุณอ้นเองก็งงแค่แก้วหล่นทำไมต้องตกใจขนาดนั้นอาจจะเผลอไปโดนก็ได้แต่สิ่งที่อลิซบอกก็คือตอนนี้เธอนั่งอยู่หน้าบ้านซึ่งที่หน้าบ้านจะเป็นลานกว้างๆให้นั่งเล่นถ้าเธอมองออกไปข้างบนก็จะเจอแต่ท้องฟ้าแล้วอยู่ๆก็มีแก้วใบหนึ่งหล่นลงมาจากฟ้าแล้วก็มาแตกที่หน้าของเธอคุณอ้นได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับตกใจซึ่งอลิซเองก็เริ่มควบคุมสติตัวเองไม่อยู่เพราะตรงนั้นมันไม่ควรมีแก้วหล่นลงมาได้อลิซเลยบอกว่าอ้นมีคาถาอะไรไหมถ้าเกิดเขาตามอลิซมาอ้นช่วยบอกให้เขาหยุดหน่อยตอนนั้นคุณอ้นก็นึกถึงคาถาได้คาถาหนึ่งที่มีชื่อว่าคาถากรณียเมตสูตรเอาไว้กลับใจของวิญญาณเขาเลยบอกให้อลิซเปิดลำโพงแล้วก็ยกมือขึ้นมาพนมมันก็เปิด YouTube ไปที่บทสวดกรณียเมตสูตรพอสวดจบคุณอ้นก็เปิดพาหุงต่ออีกบทหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ดูเหมือนจะเงียบไปคุณอ้นเลยปลอบอลิซไปว่าคาถานี้จะเป็นคาถาเอาไว้กลับใจพูดผีวิญญาณนะตอนนี้น่าจะปลอดภัยแล้วเขาไม่มาทำอะไรหรอกแล้วอลิซก็พูดขึ้นมาว่าอลิซอยากทำบุญคุณอ้นได้ยินก็ถึงกับยิ้มเพราะปกติอลิซจะไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้เลยคุณอ้นเคยจะพาไปทำบุญแล้วแต่เธอก็ปฏิเสธหลายรอบนี้เธอคงจะเจอเข้าแล้วจริงๆคุณอ้นก็เลยบอกไปว่าถ้าไปทำบุญก็ไปทำบุญให้วิญญาณที่เพิ่งไปเจอมานะเพราะเขาอาจจะตามมาจริงๆพร้อมกับบอกว่าต้องเตรียมอะไรไปทำบุญในวันพรุ่งนี้บ้างให้ถวายของ4 อย่างกับพระ4 รูปจะได้ครบองค์เขาพูดไปด้วยอลิซก็จดไปด้วยและในตอนนั้นเองระหว่างที่คุยกันอยู่ก็มีเสียงแก้วแตกดังขึ้นอีกครั้งรอบนี้ลักษณะเหมือนแก้วจะใหญ่กว่ารอบแรกเพราะเสียงค่อนข้างดังชัดมากๆตอนนั้นอลิซตะโกนเสียงดังอ้นอะไรกันเนี่ยอลิซไม่ไหวแล้วอ้นมันเกิดอะไรขึ้นกับอลิซ
คุณเป็นใครตามอลิซมาทำไมตอนนั้นเหมือนว่าอลิซกำลังคุยกับใครบางคนอยู่ซึ่งคุณอ้นเองก็ตกใจมากๆเพราะเขาเองก็ยังอยู่ในสายเขาบอกกับอลิซว่าให้ใจเย็นๆแต่อลิซก็ดูเหมือนจะไม่สนใจคุณเป็นใครอลิซขอโทษที่ขับรถชนคุณอลิซไม่ทำแล้วพรุ่งนี้อลิซจะไปทำบุญให้เข้าใจไหมอย่ามาทำกับอลิซแบบนี้น้ำเสียงเธอตอนนี้ดูสั่นมากๆเหมือนเธอกำลังกลัวสุดขีดอลิซกลัวพอแล้วพรุ่งนี้จะไปทำบุญให้อลิซไม่รู้ว่าขับรถชนคุณแต่นี่มันบ้านของอลิซเพิ่งมาอยู่กับลูกอลิซขอโทษอลิซทำผิดไปแล้วระหว่างที่อลิซพูดอยู่ๆอลิซก็ร้องไห้ออกมาเสียงดังอลิซเจออะไรเนี่ยตอนนั้นคุณอ้นได้ยินเสียงเขาทั้งกดดันทั้งกลัวทั้งสงสารไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะเขาอยู่ตรงนี้เขาช่วยคนที่เขารักไม่ได้เลยทำได้แค่ฟังว่าตอนนี้เธอทรมานแค่ไหนระหว่างนั้นอลิซก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุดแต่แล้วอยู่ๆก็มีเสียงกระจกตกไปที่พื้นอีกรอบนี้เสียงดังมากๆจนคุณอ้นแสบแก้วหูราวกับว่าเป็นกระจกชิ้นใหญ่คุณอ้นรีบถามอลิซเลยว่าอลิซเป็นอะไรหรือเปล่าแต่เธอก็ตอบมาว่าอลิซไม่ได้เป็นอะไรอ้นตอนนั้นเธอก็ยังคงร้องไห้อยู่แล้วเหมือนเธอจะเริ่มตั้งสติได้เธอฮึดขึ้นมาทำเสียงแข็งจะเอาแบบนี้ใช่ไหมได้กูไม่ยอมแล้วมันจะมากเกินไปแล้วนะกูบอกไปแล้วใช่ไหมว่าจะไปทำบุญให้ไม่พอใจใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวได้รู้กันกูจะสาปแช่งมึงไปลงนรกแน่พรุ่งนี้กูจะไปวัดกูจะไปหาหลวงตามึงไม่ได้ผุดได้เกิดแน่พออลิซพูดจบเธอก็เงียบไปสักพักใหญ่คุณอ้นรู้สึกเลยว่าอลิซคงน่าจะเพลียมากๆแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเหมือนจะเริ่มสงบคุณอ้นบอกกับเธอไปว่าให้ไปพักผ่อนได้แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปทำบุญก่อนที่อลิซจะวางสายพร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เธอจะโทรหาพอเช้าวันรุ่งขึ้นตอนนั้นคุณอ้นติดธุระเขาหยิบมือถือมาดูก็เห็นสายของอลิซโทรเข้ามาเลยรีบโทรกลับอลิซเล่าให้ฟังว่าเธอได้ไปทำบุญมาแล้วก็เจอกับหลวงตารูปหนึ่งเธอได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอมาเมื่อคืนให้ท่านฟังหลวงตาก็พูดมาว่าผู้หญิงคนนี้ก็มีคนเจอตลอดและมักจะเห็นตรงถนนเส้นนั้นตลอดระยะเวลา5 ปีได้แล้วคุณอ้นมานั่งคิดดูที่อลิซบอกว่าผู้หญิงคนนี้ใส่ผ้าสิ้นน่าจะไม่ใช่คนในยุคปัจจุบันแต่ทำไมหลวงตาถึงบอกว่ามีคนเห็นมา5 ปีแล้วหลวงตาได้พูดต่อว่าผู้หญิงคนนั้นจะกลับมาร้องไห้ที่ใต้ต้นมะม่วงที่วัดทุกคืนซึ่งแกไม่ได้เล่าว่าประวัติของผู้หญิงคนนี้เป็นใครทำไมถึงได้มาหลอกชาวบ้านแบบนี้และหลวงตาก็บอกอีกว่าตั้งแต่ดวงวิญญาณตนนี้มาให้หลวงตาเห็นหลวงตาก็ได้แผ่เมตตาให้ดวงวิญญาณมาตลอด5 ปีแต่วิญญาณก็ยังคงวนเวียนอยู่ไม่ไปไหนคุณอลิซถามหลวงตาไปว่าแล้วในบ้านที่อลิซเจอมาเขาตามอลิซมาใช่ไหมพร้อมกับยื่นรูปหนึ่งให้หลวงตาดูซึ่งรูปนั้นเป็นรูปที่คุณอลิซถ่ายไว้ตอนเกิดเรื่องเห็นเป็นเศษกระจกเศษหนึ่งแผ่นเท่าฝ่ามือและในกระจกก็มีเงาใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งแต่เห็นไม่ชัดมากหลวงตาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตามโยมมาหรอกโยมลองไปดูที่บ้านของโยมสิมีจอมปลวกไหมอลิซก็บอกว่าตั้งแต่ย้ายบ้านมายังไม่เคยเจอจอมปลวกเลยแต่หลวงตาก็บอกว่าโยมกลับไปดูเถอะแล้วโยมก็ไปขอขมาเจ้าที่ซะเพราะตั้งแต่โยมย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้มาขออาศัยกับเจ้าที่เจ้าทางหลังจากนั้นอลิซก็เลยขอตัวกลับระหว่างที่เดินไปที่รถด้วยความสงสัยเธอเดินไปที่ต้นไม้ที่หลวงตาบอกเห็นว่ามีสมภารคนหนึ่งกำลังกวาดลานวัดอยู่ซึ่งสมภารคนนี้จะตาบอดทั้ง2 ข้างคุณอลิซเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังอีกรอบสมภารคนนั้นเลยพูดขึ้นมาว่าวิญญาณตนนี้เหรอเจอกันทุกคนนั่นแหละตอนดึกๆก็ชอบมานั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้แต่เสียงร้องไห้ไม่เหมือนเสียงคนนะเสียงเหมือนสัตว์หรืออสุรกายอะไรบางอย่างกำลังร้องไห้เพราะมันเป็นเสียงร้องที่โหยหวนทั้งน่ากลัวและก็น่าสยดสยองมากๆพอได้ยินแบบนั้นคุณอลิซก็เริ่มรู้สึกสงสารวิญญาณตนนี้ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้จะเจออะไรมาบ้างถึงต้องมาทรมานอยู่แบบนี้ตั้งหลายปีก่อนที่เธอจะเดินทางกลับบ้านอลิซได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งในหมู่บ้านเธ
ธอได้บอกให้พี่คนนั้นมาช่วยตามหาจอมปลวกที่หลวงตาพูดถึงวันนั้นก็พากันหาทั้งวันแล้วก็เจอจริงๆเป็นจอมปลวกอยู่หลังบ้านไม่ได้ใหญ่มากขนาดประมาณ1 ฟุตแล้วที่แปลกไปกว่านั้นจอมปลวกได้ขึ้นอยู่ข้างๆต้นไม้ข้างบนต้นไม้มีมีดเล่มหนึ่งปักอยู่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมแล้วเจ้าของบ้านคนเก่าเองก็ไม่ได้เล่าไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาไปทำอะไรมาหลังจากนั้นเธอก็ได้เชิญหลวงตามาให้ทำพิธีแล้วเหตุการณ์นั้นก็จบไปซึ่งเธอก็ไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกๆในบ้านหลังนี้อีกและเรื่องราวทั้งหมดก็เปลี่ยนชีวิตของอลิซไปเลยจากที่เธอไม่เคยเชื่อเรื่องวิญญาณไม่เคยทำบุญตอนนี้กลับกลายเป็นคนธรรมะธรรมโมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่อลิซได้เล่าให้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงท้องแก่แล้วได้ย้ายไปเช่าบ้านหลังหนึ่งกับแฟนแต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้แฟนต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดทำให้เธอต้องอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นภายในบ้านจนทำให้เธอเกือบสูญเสียลูกในท้องไปกับเรื่องที่มีชื่อว่าคืนฝนพรำเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณรินเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงที่คุณรินตั้งท้องได้7 เดือนกว่าคุณรินอาศัยอยู่กับแฟนที่กรุงเทพแถวจรัญสนิทวงศ์โดยได้อาศัยเช่าคอนโดอยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานของแฟนตอนนั้นคุณรินกับแฟนได้คุยกันว่าไปหาบ้านเช่าสักหลังกันไหมเพราะถ้าคลอดลูกออกมาอยู่คอนโดก็คงจะเลี้ยงลูกยากแล้วกลัวว่าเสียงลูกจะรบกวนข้างๆห้องด้วยซึ่งแฟนเธอก็เห็นด้วยเหมือนกันระหว่างนั้นแฟนก็ได้ไปดูบ้านอยู่หลายที่จนได้ไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ห่างจากที่ทำงานไม่ไกลมากบ้านหลังนี้จะอยู่ในซอยที่หมู่บ้านเล็กๆทางเข้าซอยจะเป็นถนนแคบๆเลนเดียวรถยนต์ไม่สามารถสวนกันไปมาได้ตัวบ้านที่เขาไปดูจะเป็นบ้าน2 ชั้นด้านล่างเป็นปูนด้านบนเป็นไม้มีห้องโถงใหญ่อยู่ตรงกลางพื้นที่ของบ้านค่อนข้างกว้างเหมาะสำหรับเลี้ยงลูกใกล้ๆจะมีบ้านหลังอื่นให้เช่าอยู่อีกประมาณ4 หลังแต่ก็มีคนเช่าอยู่แค่2 หลังด้วยความที่ราคาบ้านไม่ได้สูงมากและก็อยู่ใกล้กับที่ทำงานคุณรินกับแฟนเลยตกลงกันว่าจะเช่าอยู่ที่บ้านหลังนี้ในวันนั้นหลังจากที่ได้ไปดูบ้านเสร็จก็ทำสัญญากันเรียบร้อยซึ่งเจ้าของบ้านไม่ได้พูดอะไรจนมาถึงวันที่พวกเขาต้องย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านทางคนที่ถูกจ้างมาย้ายของก็พูดกับคุณรินและแฟนคุณรินว่าไม่เอาพระเข้าบ้านก่อนล่ะครับแต่ทั้งคุณรินและแฟนต่างก็ไม่ค่อยถืออะไรพวกนี้แฟนคุณรินเลยตอบกลับไปว่าไม่เป็นอะไรหรอกพี่ผมไม่รู้ว่าจะทำบ้านอะไรมากมายเพราะเพิ่งย้ายมาอยู่ถ้าอยู่ไปได้สักพักแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดแจงเอาพระเข้าบ้านก็ได้พี่เขาเลยตอบกลับมาว่าตามประเพณีก็ควรเอาพระเข้าบ้านแล้วก็ค่อยเอาของเข้าแต่ถ้าไม่มีพระอย่างน้อยก็จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนก็ได้คุณดินเลยไปหาธูปมาตามที่พี่คนนั้นบอกทั้งหมด9 ดอกแล้วถามพี่เขาว่าต้องปักตรงไหนพี่เขาก็บอกให้ไปปักหน้าศาลพอคุณดินมองไปรอบๆบ้านปรากฏว่าที่บ้านไม่มีศาลพระภูมิมีเพียงต้นก้ามปูเล็กๆที่น่าจะเป็นของคนที่มาเช่าคนก่อนที่ปลูกเอาไว้เลยได้เอาธูปไปปักไว้ที่กระถางต้นไม้ต้นนั้นจากนั้นก็พากันเคลียร์ของเข้าบ้านจนเสร็จแล้วก็กลับไปคอนโดวันแรกผ่านไปไม่มีอะไรจนวันที่2คุณรินกับแฟนได้เริ่มเข้ามาอยู่ที่บ้านเป็นคืนแรกในวันนั้นตอนที่คุณรินเดินเข้ามาในบ้านก็เริ่มมีความรู้สึกแปลกๆเธอรู้สึกว่าลูกในท้องของเธอดิ้นแรงผิดปกติแทนที่คุณรินจะดีใจที่ลูกดิ้นเธอกลับรู้สึกอึดอัดเพราะลูกดิ้นแรงมากๆแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนตอนอยู่คอนโดลูกก็ไม่เคยจะดิ้นแรงขนาดนี้และหัวใจของคุณรินเองก็เริ่มเต้นแรงเหมือนกันเวลาเดินดูตามบริเวณบ้านเธอก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังอยู่ตลอดเวลาพอตกดึกด้วยความเพลียคุณรินก็เข้านอนแล้วในคืนนั้นเธอก็ฝันในฝันเธอรู้สึกว่าเหตุการณ์มันนานมากๆเธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้ารั้วบ้าน
แล้วเธอก็จ้องมองผู้หญิงคนนั้นจ้องมองจนเวลาผ่านไปนานมากๆจนเธอจำไม่ได้แล้วเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีก็ตอนเช้าเธอเล่าเรื่องที่เธอฝันให้แฟนเธอฟังแต่แฟนเธอก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกคงเป็นเพราะแปลกที่แปลกทางก็เลยฝันอะไรแปลกๆเธอเองก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ระหว่างที่อยู่บ้านนี้ก็ยังเหมือนเดิมลูกยังคงดิ้นแรงหัวใจเธอก็เต้นแรงจนผ่านมาถึงคืนที่2รอบนี้คุณลินก็ฝันเหมือนเดิมเป็นฝันที่เหมือนเดิมทุกอย่างเธอยังคงเห็นผู้หญิงอยู่หน้าบ้านและเธอก็จ้องมองอยู่แบบนั้นพอเช้ามาก็รีบเล่าให้แฟนฟังว่าเธอฝันอีกแล้วและยังคงฝันเหมือนเดิมซึ่งรอบนี้แฟนคุณลินกลับตอบกลับมาว่าเขาก็ฝันเหมือนกันแต่เขาไม่อยากเล่าให้คุณลินฟังด้วยความที่เธอท้องแก่กลัวว่าเธอจะคิดมากแล้วก็บอกว่าอย่าไปคิดเยอะเราน่าจะคิดมากกันไปเองคุณลินเลยบอกว่าวันนี้เดี๋ยวขอติดรถไปด้วยแล้วกันนะไปส่งเธอที่วัดหน่อยอยากไปทำบุญและเดี๋ยวขากลับเธอจะนั่งรถกลับเองแฟนของเธอก็ตอบตกลงพอไปถึงวัดคุณลินก็ไปทำบุญถวายสังฆทานตามปกติตอนเธอกลับมาบ้านก็รู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มจะดีขึ้นลูกไม่ดิ้นแรงเหมือนตอนแรกแล้วจะดิ้นก็แค่ช่วงที่เธอทานข้าวซึ่งก็เป็นเรื่องปกติแล้วคืนนั้นเธอก็ไม่ฝันเรื่องราวแปลกๆอีกเลยทุกอย่างดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนมีอยู่วันหนึ่งแฟนคุณรินต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเพราะแฟนเธอต้องไปเจอลูกค้าที่ต่างจังหวัดบ่อยๆไปแต่ละทีก็ใช้เวลานานหลายวันก่อนที่แฟนคุณรินจะไปเขาได้หยิบสร้อยพระองค์หนึ่งมาคล้องคอให้คุณรินแล้วก็บอกคุณรินว่าอยู่บ้านดีๆนะพี่ไปทำงานไกลไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเราโทรคุยกันจากนั้นเหตุการณ์ก็ผ่านไปจนถึง2 วันคุณรินเหมือนจะลืมเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านไปแล้วจนในวันนั้นระหว่างที่คุณรินกำลังเก็บกวาดบ้านอยู่เธอได้มองเข้าไปข้างในกระจกเห็นว่าพระของเธอที่สวมอยู่มีน้ำอยู่ข้างในเป็นคราบเหมือนรอยน้ำค้างซึมเข้าไปด้วยความที่เธอกลัวว่าพระจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเธอเลยโทรเรียกพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่เธอเรียกประจำให้เข้ามารับบอกว่าให้เข้ามารับเธอทีเดี๋ยวเธอจะนั่งรถเอาพระไปให้ที่ร้านดูให้พอวินมอเตอร์ไซค์มารับก็ขับพาเธอจนไปถึงร้านเธอก็ถอดพระให้ร้านเป็นคนแกะดูแต่ดูเหมือนจะแกะค่อนข้างยากและก็ใช้เวลานานคุณรินจำได้ว่าเธอเสียบปลั๊กหม้อหุงข้าวไว้กลัวว่าจะมีอะไรเพราะเธอก็อยู่บ้านคนเดียวเลยฝากพระไว้ที่ร้านแล้วก็นั่งวินมอไซค์กลับพอมาถึงบ้านก้าวแรกที่เธอก้าวเข้ามาในบริเวณบ้านลูกก็กลับมาดิ้นแรงอีกครั้งลูกดิ้นแรงเหมือนวันแรกที่เธอเข้ามาที่นี่หัวใจเธอก็เริ่มเต้นแรงรู้สึกเพลียรู้สึกเหนื่อยเธอพยายามปลอบตัวเองว่าไม่มีอะไรวันนี้แดดคงร้อนเธอออกไปข้างนอกมาก็เลยเพลียเธอตัดสินใจเดินขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ปิดหน้าต่างล็อกประตูให้เรียบร้อยเพื่อจะไปพักผ่อนข้างบนห้องเธอได้หยิบเทียนอโรมามา2 ชิ้นเพื่อจุดให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็วางไว้บนหัวโต๊ะจากนั้นก็เปิดแอร์เย็นๆทำใจให้สบายแล้วก็นอนอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับเด็กระหว่างที่เธอนั่งอ่านไปเรื่อยๆเธอก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างที่เปลวไฟของเทียนอโรมาตอนนั้นมีเทียนอโรมาก้อนแรกที่จุดเปลวไฟแล้วไฟก็ลุกตามปกตินิ่งๆแต่เปลวไฟอีกดวงที่ตั้งอยู่ข้างๆกันตัวเปลวไฟกลับขยับไปมาเป็นวงกลมราวกับว่ากำลังโดนลมพัดอยู่รอบๆเธอเห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันแปลกดีทั้งที่หน้าต่างก็ถูกปิดอยู่แล้วพัดลมแอร์ในห้องก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นเธอเลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปแต่พอเธอกำลังจะกดถ่ายอยู่ดีๆเทียนทั้ง2ก็กลับดับไปซะดื้อๆแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรนั่งเล่นบนเตียงต่อแล้วก็โทรหาแม่เพื่อจะคุยเล่นไปเรื่อยเปื่อยระหว่างที่คุยกับแม่ไปได้สักพักอยู่ๆแม่ก็ถามเธอขึ้นมาว่ารินตอนนี้รินอยู่ไหนรินอยู่กับใครมีใครมาที่บ้านเหรอมีเสียงคนพูดลั่นบ้านเลยแต่
แต่คุณรินก็ตอบกลับไปว่าเธออยู่บ้านคนเดียวก่อนที่แม่จะบอกว่ารินอยู่บ้านคนเดียวเหรออย่าเปิดทีวีเสียงดังนะเดี๋ยวคนข้างบ้านเขาจะว่าเอาคุณรินก็ได้แต่นั่งงงเพราะตอนนั้นเธอไม่ได้เปิดทีวีและเธอก็อยู่ในห้องนอนคนเดียวแต่ก็คิดว่าแม่เธอน่าจะอำเธอเล่นเพราะปกติแม่จะชอบอำเธอบ่อยๆเธอบอกแม่ไปว่าเดี๋ยวจะออกไปซื้อของข้างนอกแล้วแค่นี้ก่อนนะแม่คุณรินก็เลยตอบกลับมาว่าถ้าจะออกไปข้างนอกบ้านก็ปิดประตูให้มันดีๆนะไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังด้วยเมื่อคืนแม่ฝันไม่ดีเลยแม่ฝันว่าเห็นรินตัวมีแต่เลือดเต็มไปหมดพอคุณรินได้ยินแบบนั้นเธอก็พูดปลอบแม่ไปว่าไม่มีอะไรหรอกแม่โบราณบอกว่าถ้าฝันเป็นเลือดก็จะเจอแต่เรื่องดีๆแม่อาจจะถูกหวยหรือเปล่าเธอพยายามพูดหยอกให้แม่สบายใจแล้วก็วางสายไปก่อนที่เธอจะโทรหาพี่วินมอไซค์คนเดิมให้มารับที่บ้านระหว่างที่คุณรินกำลังนั่งรถไปตลาดวินมอไซค์ก็หันมาถามเธอว่าคุณรินแฟนไปไหนล่ะครับไม่อยู่เหรอพี่ว่าจะถามตั้งนานแล้วไม่ได้เจอหน้าแฟนคุณรินบ้างเลยเธอก็บอกว่าแฟนไปทำงานที่ต่างจังหวัดกว่าจะกลับก็อีกหลายวันพอวินมอไซค์ได้ยินแบบนั้นเขาก็พูดขึ้นมาว่าอ๋อไปต่างจังหวัดนี่เองแต่ยังดีนะมีน้องสาวอยู่เป็นเพื่อนยิ่งท้องโตแล้วด้วยพอคุณรินได้ยินแบบนั้นเธอก็ถึงกับนิ่งตอนนี้เธอรู้แล้วว่าพี่วินมอไซค์ต้องเห็นอะไรบางอย่างแน่ๆเธอเริ่มคิดไปถึงเรื่องที่แม่เธอพูดว่าได้ยินเสียงคนภายในบ้านแล้วเธอก็เริ่มกลัวเธอหันไปบอกพี่วินมอไซค์ว่าพี่อย่าอำได้ไหมรินอยู่บ้านคนเดียวพี่วินมอไซค์ก็เงียบเขาพยายามไม่พูดอะไรไม่มีอะไรหรอกพี่พูดเล่นแล้วก็พาคุณลินไปตลาดจนกลับมาถึงที่บ้านช่วงนั้นเวลาก็ประมาณ6 โมงเย็นเธอรีบทำธุระส่วนตัวอาบน้ำกินข้าวโทรคุยกับแฟนจนเวลาผ่านไปจนถึง2 ทุ่มด้วยความเพลียเธอรีบขึ้นไปบนห้องเพื่อเข้านอนคุณลินปิดไฟในบ้านทั้งหมดเหลือแค่ไฟหน้าบ้านและโคมไฟบนหัวเตียงระหว่างที่เธอกำลังเคลิ้มจะหลับจู่ๆฝนด้านนอกก็เริ่มตกลงมาแล้วในตอนนั้นเองลูกของเธอก็ดิ้นแรงอีกครั้งรอบนี้ลูกดิ้นแรงมากๆแรงจนเธอรู้สึกเจ็บไปหมดดิ้นแล้วหยุดดิ้นแล้วก็หยุดอยู่แบบนั้นจนคุณลินทนไม่ไหวเธอค่อยๆลูบไปที่ท้องเบาๆแล้วก็พูดว่าแม่เจ็บอย่าดิ้นแรงถ้าแม่เป็นอะไรไปขึ้นมาจะทำยังไงตอนนี้แม่อยู่บ้านคนเดียวนะพอเธอพูดจบเด็กก็หยุดดิ้นทันทีเธอพยายามจะเข้านอนต่อแต่แล้วเธอก็รู้สึกว่าขาของเธอเริ่มชาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงเอวเหมือนว่าขาของเธอจะขยับไม่ได้แล้วสายตาเธอก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่กำแพงห้องแสงไฟที่ส่องออกมาจากโคมไฟเหมือนจะมีอะไรบางอย่างบังอยู่ทำให้กำแพงห้องมีเงาหนึ่งรูปร่างเหมือนคนกำลังยืนบังดวงไฟนั้นอยู่พอเธอหันกลับไปมองกลับไม่มีอะไรบังโคมไฟอยู่เลยแต่เงานั้นก็ยังคงอยู่คุณลินพยายามจะลุกขึ้นเพื่อที่จะไปดูว่าเป็นเงาของอะไรกันแน่แต่ลุกยังไงก็ลุกไม่ขึ้นตอนนี้เธอขยับตัวไม่ได้เธอคิดว่าเธอน่าจะโดนเขาแล้วเธอหลับตาแล้วก็ท่องบทสวดมนต์แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเธอกลัวมากๆจำบทสวดมนต์ไม่ได้สักบทใจเธอเริ่มสั่นรู้สึกแน่นหน้าอกแล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากๆฝนข้างนอกก็เริ่มตกแรงขึ้นทั้งเสียงฝนตกทั้งเสียงฟ้าผ่าเธอกลัวมากๆพยายามข่มตาให้หลับตอนนั้นมือของเธอยังขยับได้เลยหยิบผ้าห่มขึ้นมาปิดตาเพื่อไม่ให้มองเห็นอะไรแล้วอยู่ๆโคมไฟที่คุณลินเปิดไว้ก็ดับทำให้ห้องมืดสนิทน่าจะเป็นเพราะฝนตกหนักทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรแต่ไฟดับไม่ถึง1 นาทีก็มีเสียงเท้าคนเดินอยู่ในห้องเป็นเสียงเท้าที่หนักมากๆเหมือนกำลังย่ำเท้าไปมารอบๆเตียงทั้งที่หัวเตียงของเธออยู่ชิดกับกำแพงแต่กลับรู้สึกเหมือนมีคนเดินไปมาอยู่ข้างบน
ตอนนี้คุณรินไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเธอร้องไห้ออกมาแล้วก็พูดว่าอย่าทำรินเลยอย่าทำรินเลยรินกลัวรินท้องอยู่ก่อนที่เสียงเท้าเดินจะเงียบไปแต่ยังไม่ทันที่เธอจะรวบรวมสติได้ก็มีเสียงอะไรบางอย่างหล่นลงมาในห้องเธอถึงกับสะดุ้งแล้วก็พูดปลอบตัวเองไปว่าเป็นเสียงฟ้าร้องต้องเป็นเสียงฟ้าร้องไม่มีอะไรแล้วเธอก็ค่อยๆลืมตาขึ้นได้ช้าจากนั้นเธอก็เห็นเหมือนอะไรบางอย่างขยับอยู่ที่หน้าต่างของเธอตอนนี้ถูกปิดทั้งหมดแอร์ก็ดับไฟก็มืดมีเพียงแสงสว่างจากฟ้าที่ผ่าลงมาพอให้เห็นเป็นระยะเธอเห็นว่าผ้าม่านตรงหน้าต่างถูกเปิดออกลักษณะเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนจับผ้าม่านไว้และสะบัดไปมาซ้ายขวาซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะในห้องเธอไม่มีลมสักนิดผ้ายังคงปลิวไปมาอยู่แบบนั้นคุณรินเริ่มทนไม่ไหวเธอใช้แรงทั้งหมดที่มีพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นจากเตียงแล้วตรงไปที่สวิตช์ไฟอีกครั้งจากนั้นก็กดเปิดปิดไปมาหลายรอบแต่เปิดยังไงไฟก็ไม่ติดเธอตัดสินใจเปิดประตูห้องเพื่อที่จะลงไปข้างล่างแล้วในตอนนั้นบ้านเธอก็มืดมากๆทำให้เธอมองไม่เห็นบันไดแล้วเธอก็เผลอสะดุดบันไดตกลงมาที่ชั้นล่างด้วยความที่เธอท้องแก่มากๆแล้วแต่เธอก็ยังมีสติตอนที่เธอตกเธอพยายามเอามือกุมท้องเอาไว้ไม่ให้กระแทกโดนจนเธอหล่นมาถึงชั้นล่างแล้วหลังของเธอก็ได้ไปฟาดกับราวบันไดก่อนที่เธอจะล้มลงไปกับพื้นคุณรินนอนกองอยู่บนพื้นแบบนั้นน้ำตาเธอก็ไหลเธอร้องไห้ไม่หยุดเธอค่อยๆคลานไปหยิบมือถือที่วางอยู่ที่ตู้หน้าทีวีตอนนี้เธอปวดหลังมากๆกลัวผีก็กลัวฝนก็ยังคงตกอยู่แบบนั้นพอเธอหยิบมือถือได้ก็รีบกดโทรไปหาแฟนแต่โทรไปหลายสายเขาก็ไม่รับเลยตัดสินใจโทรไปหาแม่แต่พอโทรไปหาแม่ก็โทรยังไงก็โทรไม่ติดเธอไม่รู้จะทำยังไงเลยตัดสินใจโทรไปที่191เธอพูดไปด้วยร้องไห้ไปด้วยแต่ตำรวจก็คิดว่าเธอเป็นบ้าแล้วก็โทรมาแกล้งเขาก็เลยตัดสายไปคุณรินพยายามโทรกลับไปอีกหลายครั้งแต่เขาก็ไม่รับเธอกลัวมากๆตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวแล้วเหมือนเธอจะนึกอะไรขึ้นได้บางอย่างเธอรีบกดโทรศัพท์ไปหาเพื่อนเป็นสายสุดท้ายแล้วเพื่อนของเธอก็รับสายเพื่อนเธอรีบโทรแจ้งรถพยาบาลให้มารับทันทีระหว่างที่รอรถคุณรินก็ได้แต่นอนกอดเข่าอยู่ที่พื้นด้วยความกลัวเธอยังคงร้องไห้ไม่หยุดแล้วเสียงเท้าคนเดินก็ดังมาอีกครั้งเสียงเดินย่ำพื้นไปมาอยู่รอบตัวเธอตอนนี้เธอทำอะไรไม่ได้แล้วได้แต่นั่งร้องไห้กอดมือถืออยู่แบบนั้นเสียงเท้าก็ยังคงเดินไม่หยุดเธอพยายามหลับตาไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นจนเวลาผ่านไปเกือบ20 นาทีก็มีเสียงรถพยาบาลขับเข้ามาที่หน้าบ้านคุณรินค่อยๆลืมตาขึ้นเธอเริ่มรู้สึกสบายใจเพราะน่าจะมีคนมาช่วยแล้วแต่เธอลืมไปว่าเธอล็อกบ้านเอาไว้แล้วกุญแจก็ยังอยู่บนห้องแต่ตอนนี้เธอไม่มีแรงที่จะเดินขึ้นไปหยิบแล้วทำให้พยาบาลต้องทุบประตูหน้าบ้านเข้ามาเขาทุบจนประตูพังเข้ามาได้แล้วก็รีบช่วยคุณรินที่นอนกองอยู่บนพื้นตอนนี้ทางพยาบาลเห็นว่าน้ำคร่ำเธอไหลออกมาไม่หยุดเหตุการณ์เริ่มชุลมุนไปหมดมีคนเอาสายออกซิเจนให้เธอใส่แล้วก็กำมือเธอไว้ให้เธอมีสติตลอดเวลาในระหว่างที่เธออยู่บนรถพยาบาลคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายก็หันมาพูดกับคุณรินว่าพี่ทำไมน้องสาวพี่ไม่เปิดประตูให้ผมพี่ล้มขนาดนี้ทำไมเขาไม่ประคองพี่ทำไมเขาปล่อยให้พี่นอนอยู่แบบนั้นแย่มากน้องพี่แย่มากๆเลยนะพอคุณรินได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะเธอกลัวมากๆตัวเธอก็สั่นแล้วก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุดจนเธอไปถึงโรงพยาบาลและเธอก็สลบไปมารู้ตัวอีกทีก็ตอนเช้าซึ่งแฟนของเธอได้ขับรถเข้ามาดูเธอที่โรงพยาบาลแล้วเพราะว่าเขาเป็นห่วงคุณรินมากๆเขาได้แต่บอกว่าทำไมรินถึงไม่ห้อยพระไว้พี่บอกแล้วใช่ไหมไม่ให้ถอดพระออกส่วนแม่คุณรินที่มาเยี่ยมแกก็พูดว่าแม่ว่าแล้วต้องเกิดอะไรขึ้นกับรินแน่ๆตอนที่แม่ฝันแปลกๆแต่โชคยังดีที่ในคืนนั้นหมอได้ทำคลอดออกมา
แล้วเด็กในท้องก็ปลอดภัยรวมถึงตัวคุณลินเองก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากหลังจากที่เธอออกจากโรงพยาบาลเธอก็รีบย้ายออกจากบ้านหลังนั้นทันทีแล้วก็ได้ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งระหว่างที่ทำบุญเธอก็ได้เล่าเหตุการณ์นี้ให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อก็นิ่งไปสักพักแล้วแกก็พูดว่ามันเป็นเวรกรรมคุณลินกับแฟนได้ทำกรรมไว้เยอะแล้วหลวงพ่อก็ถามว่าเคยทำแท้งหรือเปล่าแต่คุณลินก็ตอบไปว่าไม่เคยหลวงพ่อก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นแฟนโยมน่าจะเคยให้ผู้หญิงทำแท้งกรรมเลยมาตกที่คุณลินและลูกหลังจากกลับจากวัดเธอก็ได้ไปถามเรื่องนี้กับแฟนซึ่งเขาก็ได้ตอบว่าเขาเคยพาแฟนเก่าไปทำแท้งจริงๆเพราะว่าตอนนั้นเขายังไม่พร้อมแต่หลังจากที่คุณลินย้ายบ้านมาแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณลินอีกซึ่งทุกวันนี้ลูกของเธอก็โตแล้วและบ้านหลังนั้นก็ยังคงเปิดให้เช่าอยู่แต่เธอเองก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคร้ายที่ได้มาเช่าต่อและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณลินได้เล่าให้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชายที่นับถือศาสนาคริสต์ทำให้เขาไม่รู้จักกับวิญญาณมาก่อนจนเขาได้กลับมาจากต่างประเทศแล้วมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับข้างบ้านที่เขาค่อนข้างสนิทมากๆและเหตุการณ์นี้ก็ทั้งทำให้เขาหลอนและรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่มีชื่อว่าสยองข้างบ้านเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณซันได้บอกว่าเขาเป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์ทำให้เขาไม่เคยเจอหรือรู้จักกับคำว่าวิญญาณมาก่อนจนเขาได้มาเจอกับเรื่องนี้คุณซันมีอาชีพถ่ายแบบซึ่งเขามักจะมีงานถ่ายแบบที่ต่างประเทศบ่อยครั้งและแม่กับพ่อของคุณซันก็อาศัยอยู่ต่างประเทศเหมือนกันแต่คุณซันจะไม่ได้อยู่ที่นั่นเพราะเขารู้สึกชอบประเทศไทยมากกว่าพ่อกับแม่ของคุณซันได้ซื้อบ้านหลังหนึ่งไว้ให้อยู่แถวลาดกระบังเป็นบ้านเดี่ยวพื้นที่ติดกันจะมีเพื่อนบ้านที่รู้จักกันมา10 กว่าปีได้แล้วที่เป็นรั้วบ้านหลังเดียวกันบ้านหลังนั้นมีลูกสาวอยู่2 คนชื่อก้อยกับกิฟก้อยจะเป็นพี่คนโตซึ่งเธอจะสนิทกับคุณซันมากๆด้วยความที่บ้านนี้มีแต่ลูกสาวทำให้ก้อยรู้สึกอยากมีพี่ชายห้องนอนของคุณซันจะอยู่ที่ชั้น2ซึ่งจะอยู่ฝั่งเดียวกันกับห้องของก้อยทั้งสองชอบเปิดหน้าต่างมาคุยกันทุกครั้งจนมีอยู่วันหนึ่งคุณซันต้องไปเที่ยวต่างประเทศกับแฟนเป็นเวลา2 อาทิตย์ซึ่งเขาได้บอกกับก้อยไว้แล้วที่บ้านของคุณซันจะจ้างแม่บ้านคนหนึ่งคอยช่วยดูแลบ้านให้โดยแม่บ้านจะเข้ามาทำความสะอาดตั้งแต่8 โมงเช้าแล้วก็กลับไปช่วง6 โมงเย็นระหว่างที่คุณซันเดินทางกลับเขาก็ได้คุยกับแฟนของเขาว่าอยู่ๆก็รู้สึกไม่ดีเลยแปลกๆยังไงก็ไม่รู้แต่แฟนของเขาก็บอกว่าคงไม่มีอะไรหรอกคุณซันมาถึงสนามบินที่ไทยประมาณ6 โมงเย็นและกว่าจะถึงบ้านอีกทีก็เกือบ1 ทุ่มซึ่งตอนนั้นไม่มีแม่บ้านอยู่แล้วส่วนแฟนคุณซันก็กลับไปนอนที่บ้านระหว่างที่คุณซันกำลังเก็บของอยู่ก็มีข้อความในมือถือดังขึ้นเป็นข้อความของก้อยเธอพิมพ์มาบอกว่ากว่าจะกลับมาได้นะนานเหลือเกินรอตั้งนานแล้วพอคุณซันเปิดอ่านก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะรีบทำอะไรให้เสร็จแล้วจะขึ้นไปคุยกับก้อยที่ชั้น2พอขึ้นไปถึงก็เห็นน้องก้อยนั่งรออยู่ที่โต๊ะติดกับหน้าต่างของห้องคุณซันก็ถามก้อยไปว่าเป็นยังไงบ้างเพิ่งสอบมาไม่ใช่เหรอตอนนั้นทั้ง2 คนก็นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อยแล้วอยู่ๆก้อยก็พูดขึ้นมาว่าพี่ซันถ้าก้อยทำอะไรไม่ดีพี่จะโกรธไหมคุณซันก็บอกไปว่าถ้าไม่ดีมากก็โกรธแหละแต่โกรธไม่มากหรอกแต่ถ้ามีอะไรก็ต้องบอกพี่นะเธอก็บอกว่าก้อยก็อยากจะบอกนะแต่พี่ไม่อยู่คุณซันไม่ได้คิดอะไรเขาได้แต่นั่งขำกับสิ่งที่ก้อยพูดก่อนที่เขาจะพูดบอกมาว่าตอนนี้พี่ก็อยู่แล้วไงมีอะไรก็บอกสิแต่ก้อยก็ตอบเล่นๆไปว่าไม่บอกหรอก
และในตอนนั้นเองคุณซันก็มองไปที่ลานจอดรถหน้าบ้านเห็นรถจอดอยู่แค่คันเดียวเลยถามก้อยไปว่าพ่อกับแม่ไปไหนก้อยก็ตอบมาว่าไปวัดคุณซันเลยถามว่าทำไมก้อยถึงไม่ไปด้วยแต่เธอก็บอกว่าไม่ไปหรอกไม่อยากไปคุณซันถามต่อไปว่าไปวัดทำไมมีงานศพเหรอก้อยก็ได้แต่ตอบว่าก่อนที่คุณซันจะพาเปลี่ยนเรื่องแล้วก็หันไปคุยกันเรื่องอื่นแทนเวลาผ่านไปจนถึง3 ทุ่มแฟนคุณซันก็โทรมาหาเขาเลยบอกก้อยว่าเดี๋ยวขอไปคุยกับแฟนก่อนจากนั้นเขาก็ไปหยิบมือถือแล้วก็รับสายเวลาตอนนั้นก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าในตอนนั้นเองเขาก็เห็นว่าก้อยปิดหน้าต่างแล้วก็ปิดม่านบนห้องมีเพียงไฟสีส้มๆในห้องที่เปิดอยู่พอให้เห็นเงาคนข้างในคุณซันคุยกับแฟนว่าตอนนี้เขายังรู้สึกไม่ดีอยู่เลยเป็นอะไรก็ไม่รู้มันรู้สึกไม่ดีแปลกๆแล้วในตอนนั้นเองระหว่างที่คุณซันคุยกับแฟนเขาก็มองไปที่ห้องของก้อยเห็นเงาของก้อยค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้จากนั้นก็เห็นเงาเธอค่อยๆเดินขึ้นไปบนเตียงแล้วค่อยๆยืนขึ้นบนเตียงเงาของเธอยืนค้างอยู่แบบนั้นคุณซันเลยกดมือถือส่งข้อความไปหาก้อยเขาพิมพ์ไปบอกเธอว่านอนได้แล้วดึกแล้วจะไปยืนบนเตียงทำไมไม่สวยหรอกตอนนั้นเขาตั้งใจจะพิมพ์ไปแซวเล่นๆระหว่างนั้นเขาก็ยังคุยกับแฟนไปเรื่อยๆสายตาก็ยังคงมองไปที่ห้องของก้อยแล้วอยู่ๆไฟที่ห้องของก้อยก็ดับแต่เขายังไม่เห็นว่าเงาของก้อยจะลงมาปิดไฟตอนไหนคุณซันพยายามไม่คิดอะไรคิดว่าก้อยคงเข้านอนไปแล้วแฟนของคุณซันก็พูดขึ้นมาว่าผ้าพันคอที่ซื้อมาฝากก้อยให้ก้อยไปแล้วยังคุณซันนึกขึ้นได้ก็เลยตอบไปว่ายังไม่ได้เอาไปให้เลยผ้ายังอยู่ในกระเป๋าแล้วคุณซันก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยเอาไปให้พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไปรับนะไปหาอะไรกินกันไหมเดี๋ยวตื่นไปตั้งแต่เช้าพอเช้าวันรุ่งขึ้นตอนนั้นเป็นเวลาตี 5คุณซันก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงเรียกของก้อยพี่ซันคุณซันรีบเปิดหน้าต่างแล้วก็ถามก้อยว่าไงก้อยก็ตอบว่าไม่มีอะไรก้อยแค่อยากปลุกเฉยๆคุณซันเลยรีบลุกขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเพื่อที่จะออกไปหาแฟนพอดูเวลาอีกทีตอนนี้ก็เพิ่ง7 โมงยังไม่ถึงเวลาที่แม่บ้านจะเข้ามาทำความสะอาดแต่เขาก็กลัวว่าแฟนจะรอนานเลยรีบขับรถออกไปในวันนั้นคุณซันกับแฟนก็พากันไปเที่ยวจนกว่าจะกลับมาอีกทีก็เกือบดึกแล้วเวลาตอนนั้นก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าทำให้กลับมาก็ไม่เจอกับแม่บ้านคุณซันเดินขึ้นไปบนห้องนอนเพื่อจะไปคุยกับก้อยเพราะเห็นว่ารถยนต์ที่บ้านยังคงเหลือแค่คันเดียวเหมือนเดิมคุณซันถามก้อยว่าก้อยพ่อกับแม่ไปวัดอีกแล้วเหรอก้อยก็ตอบว่าใช่เขาเลยถามว่าทำไมไม่ไปกับพ่อแม่ล่ะแล้วกิฟก็ไปด้วยเหรอก้อยก็ไม่ได้ตอบอะไรบอกแค่ว่ากิฟก็ไปด้วยแต่คุณซันก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเขาหันไปบอกก้อยว่าพี่ซื้อผ้าพันคอมาให้เดี๋ยวเอาลงไปให้นะก้อยเลยตอบมาว่ายังไม่ต้องให้หรอกพรุ่งนี้ค่อยให้ก้อยก็ได้จากนั้นทั้ง2 คนก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยก่อนที่ก้อยจะลุกไปหยิบอะไรบางอย่างในห้องออกมาเห็นเป็นผ้าพันคอ2 ผืนที่คุณซันเคยให้ก้อยหยิบผ้าผืนหนึ่งขึ้นมาแล้วเธอก็บอกว่าผืนนี้เป็นผืนแรกที่พี่ซันซื้อมาให้คุณซันเลยบอกว่าพี่จำได้ทำไมเหรอก่อนที่เธอจะหยิบอีกผืนขึ้นมาบอกว่าส่วนผืนนี้เป็นผืนที่ก้อยชอบมากที่สุดคุณซันเลยแซวไปว่าพี่ซื้อมาให้เรากี่ผืนเราก็ชอบทุกผืนนั่นแหละซื้อให้ผืนไหนก็ชอบผืนนั้นแต่ผืนใหม่ที่พี่เอามาให้ก้อยต้องชอบแน่ๆเพราะผืนนี้สวยมากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาให้ดูยังไม่ให้ก้อยเห็นหรอกจากนั้นก้อยก็บ่นเรื่องราวของเธอไปเรื่อยก่อนที่คุณซันจะขอตัวไปหยิบของที่ชั้นล่างพอขึ้นมาอีกทีก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าเขามองไปที่ห้องของก้อยก็เห็นว่าเธอปิดม่านแล้วก็ปิดประตูห้องนอนไปแล้วแต่ไฟสีส้มๆยังคงเปิดอยู่เหมือนเดิมและเงาของเธอก็ยืนอยู่ข้างบนเตียงตอนนั้นคุณซันก็คิดในใจว่าจะไปยืนทำไมตรงนั้นนักหนาแต่เขาก็ไม่ได้สนใจเพราะไม่อยากรบกวนก้อย
คิดว่าเธอคงใกล้จะเข้านอนแล้วคุณซันเลยหยิบมือถือขึ้นมาโทรหาแฟนและเขาก็พูดเหมือนเดิมบอกว่าทำไมถึงยังรู้สึกไม่ดีอยู่อาการแปลกมากๆใจมันวิวๆแฟนเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นการสะสมจากการทำงานหรือเปล่าแต่คุณซันก็บอกว่าไม่น่าจะใช่เพราะทุกครั้งที่กลับมาจากทำงานก็ปกติแต่รอบนี้ต่างออกไปเขาทั้งรู้สึกไม่ดีพร้อมกับนอนไม่ค่อยหลับพอพูดจบคุณซันก็หันไปที่ห้องของก้อยก็เห็นว่าไฟดับไปแล้วก่อนที่คุณซันจะหันกลับไปคุยกับแฟนแล้วก็เข้านอนเช้าวันต่อมาคุณซันตื่นมาประมาณตอน7 โมงกว่าด้วยความที่วันนี้ไม่ได้มีธุระอะไรคุณซันเลยลุกขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมาที่ห้องนั่งเล่นข้างล่างไม่นานป้าแม่บ้านก็เข้ามาในตอนที่คุณซันกำลังหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่านอยู่ระหว่างที่ป้าแม่บ้านกำลังกวาดพื้นอยู่นั้นคุณซันก็หันไปถามว่าป้าบ้านข้างๆเราเข้าไปงานศพทุกวันมีใครเสียหรอป้าหันมาหาคุณซันแล้วก็พูดว่าอ้าวคุณซันไม่รู้เหรอลูกสาวเขาเสียนะคุณซันถึงกับตกใจมากๆคิดว่าน่าจะเป็นน้องสาวก้อยที่ชื่อกิฟเลยถามป้าต่อไปว่ากิฟเสียเหรอป้าทำไมก้อยไม่เห็นบอกก่อนที่ป้าจะพูดสวนมาว่าไม่ใช่น้องกิฟคุณซันคนที่เสียคือน้องก้อยคุณซันถึงกับนิ่งไปพักหนึ่งเขาสับสนกับสิ่งที่ป้าพูดก้อยจะเสียได้ยังไงป้าเมื่อคืนนี้ยังนั่งคุยกับผมอยู่แต่ป้าแม่บ้านก็ยังยืนยันว่าจริงๆคุณซันเมื่อคืนป้าก็เพิ่งไปงานศพมาด้วยความที่คุณซันเองก็ไม่เชื่อเขาเลยรีบวิ่งไปชั้น2ของห้องแล้วก็เปิดกระจกออกพร้อมกับตะโกนเรียกก้อยแต่ตอนนั้นก็ไม่มีเสียงตอบรับที่หน้าต่างของก้อยตอนนี้จะมีม่านปิดอยู่ด้วยความที่เป็นตอนกลางวันทำให้มองไม่เห็นด้านในคุณซันรีบวิ่งลงไปข้างล่างแล้วก็ตรงไปที่หน้าบ้านของก้อยพร้อมกับตะโกนเรียกคนในบ้านน้าชัยจากนั้นน้าชัยพ่อของก้อยก็ได้เดินออกมาพร้อมกับแม่พอแม่ของก้อยได้เห็นคุณซันเธอถึงกับร้องไห้ออกมาแล้วก็พูดกับคุณซันไปว่าซันน้องรอซันตั้งนานนะก่อนหน้านี้น้องพูดถึงแต่ซันตลอดเลยคุณซันพยายามตั้งสติคิดว่ามันจริงใช่ไหมน้องก้อยเสียจริงๆใช่ไหมแล้วทำไมถึงไม่มีใครโทรบอกแม่ของก้อยเลยบอกว่าโทรหาซันแล้วโทรไปหลายสายมากๆแต่โทรยังไงก็โทรไม่ติดคุณซันถามว่าก้อยเป็นอะไรตายแม่ของก้อยก็บอกว่าเธอผูกคอตายบนห้องนอนตอนนั้นคุณซันไม่รอช้าเขารีบวิ่งขึ้นไปในบ้านพร้อมกับขึ้นไปเปิดประตูในห้องของก้อยทันทีคุณซันมองขึ้นไปบนเพดานเขาถึงกับเข่าสุดด้านบนเพดานห้องของน้องก้อยจะมีพัดลมเพดานอยู่ซึ่งพัดลมตัวนี้ในห้องคุณซันก็มีเหมือนกันในห้องคุณซันจะมีแอร์1 ตัวแต่เขาไปเจอพัดลมตัวนี้มาเห็นว่าสวยดีเลยตั้งใจจะซื้อมาประดับเพราะที่ตัวพัดลมจะมีไฟสีส้มๆวันที่คุณซันซื้อมาน้องก้อยเห็นแล้วเธอก็รู้สึกชอบมากๆเธอเลยขอให้พ่อไปซื้อมาติดให้เหมือนกันภายในห้องของน้องก้อยตอนนี้มีผ้าพันคอของคุณซันถูกแขวนอยู่กับพัดลมลักษณะผ้าพันคอผูกติดกันเป็นบ่วงคงน่าจะเป็นจุดที่น้องก้อยฆ่าตัวตายตอนนั้นคุณซันเสียใจมากๆเขาถึงกับร้องไห้ออกมาไม่หยุดเขามองไปที่โต๊ะเครื่องแป้งของน้องก้อยเห็นว่ามีมือถือของเธอวางอยู่เขารีบขึ้นมาดูปรากฏว่ามือถือของเธอปิดเครื่องคุณซันจำได้ว่าเขาส่งข้อความหาน้องก้อยและน้องก้อยก็ส่งข้อความมาหาเขาตอนมาถึงบ้านพอเปิดเครื่องมาก็เจอกับข้อความที่เขาส่งให้จริงๆแต่ไม่มีข้อความตอบกลับคุณซันรีบหยิบมือถือลงไปถามพ่อกับแม่ของก้อยว่าเครื่องนี้ไม่ได้เปิดมานานแค่ไหนแล้วเขาก็ได้คำตอบมาว่าไม่ได้เปิดตั้งแต่ก้อยเสียแล้วซึ่งก้อยเสียก่อนที่คุณซันจะมาถึงบ้านประมาณ5 วันคุณซันรู้สึกเสียใจมากๆเลยโทรหาแฟนของเขาพร้อมกับเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นแฟนของคุณซันก็ขับรถมาหาเธอมาอยู่เป็นเพื่อนคุณซันจนถึงช่วงเย็นก่อนที่จะกลับไปที่บ้านพอเริ่มดึกคุณซันก็เริ่มทำธุระส่วนตัวจนเสร็จแล้วก็ขึ้นไปบนห้องเขาได้แต่นั่งมองไปที่ห้องของก้อยพ
ร้อมกับร้องไห้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเวลาผ่านไปจนถึง3 ทุ่มระหว่างที่คุณซันมองไปที่หน้าต่างห้องของก้อยอยู่ๆไฟในห้องก็เปิดขึ้นตอนนั้นคุณซันตกใจมากๆแต่ก็พยายามคิดว่าน่าจะมีใครมาเปิดหรือเปล่าแล้วสักพักก็มีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆเดินขึ้นมาบนเตียงด้วยความที่คุณซันเป็นคนคริสต์เขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้แต่เขารู้เลยว่าต้องเป็นวิญญาณของก้อยแน่ๆตอนนั้นเขาไม่ได้กลัวแต่ก็รู้สึกตกใจและก็เสียใจมากๆยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกเสียใจคุณซันเลยหยิบมือถือโทรหาแฟนของเขาแล้วก็เล่าสิ่งที่เขาเห็นให้ฟังแฟนเขาเลยบอกว่ามานอนที่นี่ด้วยกันไหมถ้าไม่ไหวก็มาพักที่บ้านเธอก่อนคืนนั้นคุณซันเลยขับรถไปนอนที่บ้านของแฟนพอวันถัดมาคุณซันก็ไปงานเผาศพของน้องก้อยเป็นครั้งแรกที่เขาได้ไปงานศพคนพุทธซึ่งก่อนที่จะเผาจะมีการเปิดโลงให้ดูก่อนที่จะเข้าเมนคุณซันมองร่างที่ไร้ลมหายใจของก้อยก่อนที่จะหยิบผ้าพันคอผืนใหม่ที่เขาเพิ่งซื้อมาให้สวมไปที่คอของก้อยเขาพูดกับศพว่านี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่พี่จะให้นะแล้วพี่ก็ไม่เคยโกรธก้อยด้วยแต่ทำไมถึงไม่รอพี่พอเขาสวมผ้าพันคอเสร็จศพน้องก้อยก็ถูกนำไปเผาแฟนคุณซันหันหน้ามาหาเขาแล้วก็พูดว่าน้องเข้าไปสบายแล้วซันคงไม่มีอะไรแล้วแหละทำใจได้แล้วยังคุณซันก็ได้จะบอกว่าทำใจไม่ได้หรอกแต่ตอนนั้นเขาก็ได้มาอาศัยอยู่บ้านแฟนได้3 วันแล้วเลยตั้งใจจะกลับไปนอนที่บ้านคุณซันกลับมาถึงบ้านประมาณ2 ทุ่มกว่าเขาทำธุระจนเสร็จก็ขึ้นไปบนห้องนอนแล้วอยู่ๆไฟในห้องของน้องก้อยก็ติดเป็นไฟดวงสีส้มๆที่สว่างมาจากพัดลมซึ่งตอนไปร่วมงานศพคุณซันได้รู้มาจากแม่ของน้องก้อยว่าช่วงเวลาที่เธอผูกคอตายก็ประมาณ3 ทุ่มเขาเห็นเหมือนเดิมมีเงาของผู้หญิงค่อยๆเดินขึ้นไปบนเตียงแล้วก็ยืนอยู่แบบนั้นคุณซันก็ได้แต่นั่งมองจนเวลาผ่านไปเกือบ30 นาทีไฟในห้องก็ดับเขาได้หยิบมือถือโทรหาแฟนแล้วก็เล่าสิ่งที่เขาเจอให้ฟังเธอก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็มานอนที่บ้านได้นะแต่คุณซันก็บอกว่าไม่เป็นไรเขานอนได้พอเช้าวันรุ่งขึ้นคุณซันก็เดินไปที่หน้าบ้านของก้อยเขาได้ไปบอกพ่อกับแม่ของก้อยว่าเมื่อคืนเขาเจออะไรแล้วก่อนหน้านี้เขาเจออะไรมาบ้างทางพ่อแม่ของก้อยก็รีบนิมนต์พระมาสวดมนต์ทำพิธีในบ้านซึ่งหลังจากนั้นคุณซันก็รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเขาคิดว่าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วตั้งใจจะกลับไปบ้านที่ต่างประเทศเพื่อจะไปหาพ่อแม่คุณซันได้ไปอยู่ที่นั่นเดือนกว่าๆก่อนจะกลับมาที่ไทยคุณซันยังคงไม่ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องก้อยเขามีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนไทยเขาได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนเขาฟังแล้วก็ถามว่าคนที่ผูกคอตายเขาต้องมาผูกซ้ำๆแบบนี้เหรอเพื่อนของคุณซันก็ตอบไปว่าในทางพระพุทธศาสนาเขามีความเชื่อกันแบบนั้นถ้าฆ่าตัวตายก็ต้องทำแบบนั้นซ้ำๆจนกว่าจะหมดอายุไขคุณซันก็ถามว่าสามารถช่วยยังไงได้บ้างเพราะเขารู้สึกสงสารน้องมากๆเพื่อนของเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันรู้แค่ว่ายังไงก็ต้องทำไปเรื่อยๆแล้ววันถัดมาคุณซันก็ขอให้แฟนของเขาพาไปวัดหน่อยเขาอยากจะไปปรึกษาหลวงพ่อวัดที่แฟนของคุณซันพาไปจะมีหลวงพ่อที่แฟนของคุณซันค่อนข้างนับถือพอเดินเข้าไปหลวงพ่อก็มองหน้าของคุณซันก่อนที่เขาจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังหลวงพ่อก็ตอบกลับมาว่ากรรมบางอย่างมันก็จำเป็นต้องทำนะแล้วท่านยังบอกอีกว่ากรรมสามารถชดใช้ได้หลายแบบโยมอาจจะยังไม่เชื่อแต่แบบหนึ่งที่จะชดใช้ก็คือวิญญาณเขาจะมาปรากฏตัวให้โยมเห็นทำให้โยมรู้สึกเสียใจมันเป็นการชดใช้กรรมอย่างหนึ่งของดวงวิญญาณด้วยเพราะกรรมนอกจากจะทำให้ร่างกายเจ็บแล้วยังทำให้จิตวิญญาณของคนที่สร้างกรรมเจ็บได้เหมือนกันคุณซันเลยถามหลวงพ่อไปว่าจะทำยังไงถึงจะหยุดเรื่องนี้ได้ท่านก็บอกว่าไม่มีหรอกทำยังไงก็ไม่สามารถไปหยุดได้ไม่มีใครหลุดออกจากบ่วงกรรมได้หรอกโยมยังไงก็ต้องชดใช้กรรมพอได้ยินแบบนั้นคุณซันก็รู้แล้วว่าเขาคงทำอะไรไม่ได้ซึ่งหลังจากนั้น
คุณซันก็ได้ถามพ่อกับแม่ของน้องก้อยถึงสาเหตุการตายของเธอเขาก็ได้รู้มาว่าน้องก้อยจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่มาจีบอยู่ซึ่งคุณซันก็รู้ดีว่าเป็นใครเพราะก่อนหน้านี้น้องก้อยจะเล่าให้ฟังตลอดมีวันหนึ่งน้องก้อยไปที่บ้านของผู้ชายคนนั้นแล้วก็มีอะไรกันหลังจากนั้นไม่กี่วันผู้ชายก็บอกเลิกด้วยความที่น้องก้อยเป็นเด็กน้องก้อยก็เลยเสียใจมากๆเลยน่าจะคิดสั้นทำแบบนั้นไปแล้วตั้งแต่วันนั้นคุณซันก็ไม่เคยกลับไปบ้านหลังนั้นอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณซันได้เล่าให้ฟังเหตุการณ์ของคนขับแท็กซี่ที่มีเพื่อนสนิทติดเหล้าจนทำให้เพื่อนของเขาต้องเข้าโรงพยาบาลพอเขาได้เห็นอาการเพื่อนก็รู้สึกสงสารเลยติดต่อไปหาแต่จากที่คุยก็เหมือนเพื่อนเขาจะสบายดีก่อนที่เพื่อนจะชวนเขามากินเหล้าที่บ้านโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเพื่อนที่นั่งกินเหล้ากับเขาอยู่นั้นไม่ใช่คนกับเรื่องที่มีชื่อว่ากูยังกินไม่หมดเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณยุทธเขามีอาชีพขับรถแท็กซี่คุณยุทธมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อยศเขามักจะไปหากันบ่อยๆในช่วงที่ยังเป็นวัยรุ่นแต่หลังๆมาทุกคนต่างก็มีครอบครัวเลยไม่ได้ไปเจอกันบ่อยเหมือนก่อนหน้านี้ยศเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้ามากๆเขามักจะชวนคุณยุทธกับเพื่อนคนอื่นๆมานั่งดื่มที่บ้านหลายครั้งจนพอเขาเริ่มมีลูกเขาก็บอกว่าเขาจะเลิกดื่มเหล้าทำให้ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองคนไม่ค่อยได้ติดต่อกันอีกเลยจนมีอยู่วันหนึ่งคุณยุทธนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านจู่ๆแฟนของเขาที่นั่งเล่นมือถืออยู่ใกล้ๆก็หันมาพูดกับเขาว่าเพื่อนของพ่อที่ชื่อยศน่าสงสารนะดูท่าทางแล้วไม่น่าจะรอดตอนนั้นคุณยุทธก็ทำสีหน้าสงสัยแล้วก็ถามกลับไปว่ามันเป็นอะไรเหรอก่อนที่แฟนของเขาจะยื่นรูปในโทรศัพท์ให้ดูลักษณะของยศตอนนี้ดูท่าทางเหมือนจะเป็นโรคตับแข็งลักษณะท้องเขาบวมใหญ่ตาเหลืองผิวเหลืองคุณยุทธคิดในใจว่าอาการที่เห็นค่อนข้างหนักยศคงไม่น่าจะรอดคิดไปคิดมาก็รู้สึกสงสารเพื่อนในเย็นวันนั้นระหว่างที่คุณยุทธกำลังขับรถแท็กซี่ออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปหาลูกค้าผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงใจเขาก็ยังอดเป็นห่วงเพื่อนไม่ได้ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ก็สนิทกันมากเขาตัดสินใจจอดรถแล้วหยิบมือถือส่งข้อความไปหายศเขาพิมพ์ไปว่าเป็นไงบ้างยศสบายดีไหมเพื่อนได้ข่าวว่าป่วยเหรอพักอยู่โรงพยาบาลไหนแต่ยศก็ไม่มีสัญญาณตอบกลับคุณยุทธเลยพิมพ์ไปอีกว่ามีใครมาเยี่ยมไหมใครนอนเฝ้าบ้างผ่านไปสักพักก็ยังไม่มีคนตอบตอนนั้นเขาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะยศป่วยหนักแล้วยศก็คงนอนติดเตียงเลยตอบเขาไม่ได้ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าน่าจะขับรถไปหาลูกค้าต่อแต่ระหว่างที่เขากำลังเข้าเกียร์ก็มีเสียงข้อความตอบกลับดังขึ้นเขารีบหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่าเป็นข้อความของยศเขาพิมพ์ส่งสติกเกอร์ร้องไห้กลับมาคุณยุทธเห็นแบบนั้นก็รู้สึกสงสารเพื่อนแล้วก็พิมพ์กลับไปว่าไม่เป็นอะไรหรอกมั้งเพื่อนเดี๋ยวก็คงหายก่อนที่คุณยุทธจะพิมพ์ไปหาเพื่อนอีกหลายบรรทัดด้วยความเป็นห่วงแต่ก็ไม่มีข้อความตอบกลับตอนนี้คุณยุทธตั้งใจว่าจะไม่ขับรถแล้วเขารู้สึกเป็นห่วงยศมากแล้วจะไปเยี่ยมยศที่โรงพยาบาลแต่ตอนนั้นเองก็มีเสียงข้อความดังขึ้นอีกครั้งเป็นข้อความของยศที่ตอบกลับมาบอกว่าสบายดีคุณยุทธรีบพิมพ์กลับไปบอกว่าทำไมตอบช้าตอนนี้เขาเป็นห่วงมากๆเห็นตอบกลับแค่สติกเกอร์ร้องไห้มาก็ตกใจคิดว่ากำลังคุยกับผีเขาก็พิมพ์ตอบเพื่อนไปเล่นๆก่อนที่ยศจะตอบกลับมาว่ากูไม่ตายง่ายๆหรอกตอนนี้กูหายดีแล้วหมอให้กลับมาอยู่ที่บ้านได้ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นมากพรุ่งนี้ก็ไปทำงานได้ปกติโรคแค่นี้ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกพอคุณยุทธได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกสบายใจแต่ก็สงสัยว่าทำไมหายไวจัง
พร้อมกับถามว่าที่ท้องโตขนาดนั้นก็หายแล้วเหรอยศก็บอกว่าหมอได้เจาะเอาออกเรียบร้อยแล้วคุณยุทธเลยถามกลับไปด้วยความสงสัยเลิกเหล้าแล้วไม่ใช่เหรอทำไมถึงเป็นโรคตับแข็งได้ไปทำอะไรมาหยดก็ตอบกลับมาว่าไม่ได้เลิกบอกตอนไหนว่าเลิกเหล้ายังกินเหล้าอยู่ทุกวันคุณยุทธก็พิมพ์ตอบกลับไปแล้วตอนนั้นที่บอกว่าเลิกดื่มแล้วล่ะกลับมากินอีกแล้วเหรอยุทธตอบพร้อมกับหัวเราะเขาพูดว่าตอนนั้นที่บอกว่าเลิกคือเลิกเข้าพรรษาไม่ได้เลิกถาวรแล้วพิมพ์ตอบมาว่าคืนนี้มากินเหล้าที่บ้านกูหน่อยสิไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงเพื่อนคุณยุทธก็ตอบตกลงไปเพราะเขาก็ไม่ได้เจอเพื่อนนานมากเลยอยากไปดูหน่อยว่าตอนนี้เพื่อนเป็นยังไงทั้ง2 คนก็นัดกินเหล้ากันในคืนนั้นเลยคุณยุทธขับรถตรงไปที่บ้านของยศพอไปถึงตอนนั้นก็ไม่ได้ดึกมากเวลาประมาณ 19:00 น.ลักษณะบ้านของยศจะเป็นบ้านไม้2 ชั้นเขามองไปที่บ้านปรากฏว่าบ้านของเขาปิดสนิทเหมือนไม่มีคนอยู่ในบ้านพอสังเกตไปบ้านข้างๆก็เห็นบ้านหลังอื่นเปิดไฟตามปกติเขาลงจากรถแล้วตรงไปที่หน้าประตูลองเปิดประตูเข้าไปปรากฏว่าประตูบ้านไม่ได้ล็อกกำลังจะเดินเข้าไปข้างในบ้านระหว่างที่ก้าวเท้าไป1 ก้าวจู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างหล่นลงมาบนหลังคาบ้านเสียงดังคุณยุทธถึงกับสะดุ้งตกใจขนเขาลุกไปเกือบหมดเพราะบรรยากาศรอบๆเงียบมากเสียงเลยได้ยินชัดแต่ไม่นานก็มีเสียงแมวกัดกันอยู่ข้างบนเขาถึงกับถอนหายใจแล้วก็คิดในใจว่าแมวมากัดอะไรกันตรงนี้ทำเขาตกใจหมดพอเข้ามาในบ้านตอนนี้ในบ้านมองแทบไม่เห็นอะไรเลยมีเพียงแสงสว่างจากด้านนอกส่องเข้ามาพอให้มองเห็นด้านในเขาตะโกนเรียกเพื่อนไอยศไอยศมึงอยู่ไหนวะทำไมไม่เปิดไฟอยู่ได้ยังไงมืดๆแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับตอนนั้นเขาเริ่มรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนคิดว่ายศเป็นอะไรหรือเปล่าเลยเดินขึ้นบันไดไปเพื่อที่ไปดูที่ชั้น2ในตอนนั้นเองก็มีเสียงประตูไม้ของบ้านค่อยๆเปิดขึ้นเบาๆก่อนจะมีเงาหนึ่งเดินออกมาจากห้องลักษณะเป็นเงาของยศเดินออกมาช้าๆต่อให้คุณยุทธไม่ค่อยได้เจอเพื่อนแต่เขาก็จำรูปลักษณ์ของเพื่อนเขาได้ดีพอยศออกมาคุณยุทธก็ตะโกนถามเพื่อนทันทีว่าไอยศทำไมมึงไม่เปิดไฟแล้วกูตะโกนเรียกตั้งนานทำไมถึงไม่ตอบยศก็ตอบกลับมาว่าไฟมันดับกูกำลังมาเปลี่ยนฟิลอยู่มึงก็ตะโกนเรียกกูจังเลยไม่รู้จะตะโกนอะไรนักหนาก่อนที่ยศจะบอกให้คุณยุทธไปรอที่ศาลาหน้าบ้านเดี๋ยวเขาเปลี่ยนฟิลเสร็จตามลงไปแล้วก็หยิบเหล้าจากห้องลงไปด้วยคุณยุทธเลยรีบเดินลงมาที่ศาลาหน้าบ้านที่หน้าบ้านของยศจะมีศาลาเล็กๆที่มีโต๊ะตรงกลางซึ่งทุกครั้งที่เขาและเพื่อนๆมาดื่มกินกันก็จะมานั่งกันตรงนี้เวลาผ่านไปไม่เกิน5 นาทีไฟทั้งบ้านก็สว่างขึ้นแล้วยศก็เดินออกจากหน้าบ้านพร้อมกับเหล้าขวดหนึ่งพร้อมกับถังน้ำแข็งและแก้ว2 ใบพอมานั่งที่ศาลายศก็บอกว่าเหล้านี้กูตั้งใจมากินกับมึงเลยนะกูซื้อมานานแล้วไม่มีโอกาสเอามาให้มึงกินสักทียศก้มมองไปที่เหล้าแล้วก็บอกว่ายังไม่มีกับแกล้มเลยว่ะแต่เมียกูทำกับแกล้มไว้ให้ในครัวมึงช่วยเข้าไปหยิบให้หน่อยสิพอได้ยินแบบนั้นคุณยุทธก็นึกขึ้นได้ว่าไม่เห็นลูกเมียของยศเลยหันไปถามยศว่าลูกเมียไปไหนแต่ยศก็บอกว่าลูกเมียของเขาออกไปข้างนอกเห็นว่าไปงานอะไรสักอย่างซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจจากนั้นคุณยุทธก็เดินเข้าไปที่ครัวที่โต๊ะกับข้าวจะมีข้าวตั้งอยู่บนถาดลักษณะเป็นข้าวต้มใส่ถ้วยเล็กๆแล้วก็มีกับข้าวเมนูอื่นๆใส่ถ้วยชามเล็กๆเอาไว้ตอนนั้นเขาก็คิดในใจว่าทำไมเมียมันถึงทำกับข้าวมาให้น้อยจังเขาเลยยกไปทั้งถาดแล้วถามยศว่าใช่อันนี้ไหมกับข้าวที่มึงให้กูหยิบมายศมองไปที่ถาดแล้วก็บอกคุณยุทธไปว่าไม่ใช่อันนี้เมียกูทำเก็บไว้ให้กูกินกับข้าวที่กูให้มึงไปหยิบมันอยู่ในตู้ส่วนอันนี้ไหนๆมึงก็เอามาแล้วเอามาวางไว้ตรงนี้นั่นแหละคุณยุทธก็รู้สึกแปลกๆทำไมเมียของยศต้องทำกับข้าวแยกไว้ให้แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร
เขาเดินกลับไปที่ครัวแล้วก็เปิดตู้กับข้าวก็เจอกับข้าวอยู่ด้านในจริงๆเป็นแกง2 จานด้านในเขาเลยหยิบมาตั้งไว้บนโต๊ะแล้วทุกคนก็เริ่มดื่มกินกันไปคุยกันไปคุณยุทธหันไปถามยศว่าทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่ตอบแชทส่งไปทั้งเยอะยศก็บอกว่าเขาเห็นแล้วแต่เขาไม่ได้ตอบเพราะเขาพิมพ์ไม่ค่อยเก่งแต่ก็เห็นทุกอย่างที่คุณยุทธส่งมาให้แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าตอนที่เขาเห็นข้อความเขาตั้งใจจะกดโทรหาแต่โทรยังไงก็โทรไม่ได้ที่โทรศัพท์ก็เป็นคลื่นอะไรไม่รู้เหมือนไม่มีสัญญาณก่อนที่จะยื่นโทรศัพท์ให้คุณยุทธดูลักษณะโทรศัพท์ตอนนี้จากที่สัญญาณมือถือเป็นขีดๆก้อนๆกลับกลายเป็นคลื่นคล้ายเสียงคลื่นถี่ๆเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดคุณยุทธมองแล้วถามว่าโทรศัพท์มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะยศก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรสงสัยน่าจะใกล้พังทุกคนก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็นั่งดื่มกันต่อเวลาผ่านไปสักพักใหญ่เหล้าจากเต็มกลมก็เหลือแค่ครึ่งกลมตอนนั้นก็มีรถยนต์ขับเข้ามาจอดหน้าบ้านเป็นรถของแมวแฟนของยศระหว่างที่รถมาจอดแมวก็เปิดประตูลงทันใดนั้นเองไฟที่บ้านจากที่สว่างขึ้นก็ดับลงทันทีคุณยุทธถึงกับสะดุ้งคิดว่าไฟในบ้านดับอีกแล้วเหรอไฟน่าจะมีปัญหาเขาหันไปมองที่แมวก็เห็นแมวค่อยๆเดินมาที่หน้าบ้านแล้วเขาก็ทักแมวไปว่าอ้าวแมวไปไหนมาแมวเข้ามาในบ้านเห็นคุณยุทธนั่งอยู่ข้างในก็ทำสีหน้าสงสัยแมวไปงานมาแล้วพี่ยุทธมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไงไม่ได้ไปงานเหรอเขาก็ตอบไปว่าพี่ก็มานั่งกินเหล้ากับไอ้ยศนี่ไงพอหันไปยศก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้วเขาคิดว่ายศคงไปดูฟิลข้างในบ้านเพราะฟิลก็คงขาดอีกแล้วพูดกับแมวไปว่าพี่นั่งกินกับไอ้ยศตรงนี้แล้วแมวไปทำอะไรมาใส่ชุดสีดำแมวทำสีหน้าตกใจมากแล้วถามเขาย้ำไปอีกทีพี่ยุทธกินเหล้ากับใครนะด้วยความเมาเขาก็พูดต่อไปเสียงดังกินกับไอ้ยศนี่ไงพี่นั่งกินกับมันได้สักพักแล้วเนี่ยแมวได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบตอบกลับไปทันทีจะเป็นไปได้ยังไงพี่ยศเขาเสียไปตั้งแต่บ่าย 3นี่แมวก็เพิ่งกลับมาจากงานศพคุณยุทธได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับอึ้งแต่ก็ยังยืนยันว่านั่งกินกับยศจริงๆแล้วนี่กับข้าวที่มันบอกให้พี่ไปหยิบเขาชี้ไปที่จานข้าวที่วางอยู่ตรงหน้าก็มีข้าวอยู่แต่ถาดที่เขายกมาตอนแรกที่เป็นถ้วยเล็กๆเขาสังเกตเห็นว่ามีธูป1 ดอกปักอยู่ที่ข้าวคุณยุทธถึงกับขนลุกเพราะจำได้ว่าตอนที่เขาหยิบมายังไม่มีธูปปักแมวเลยบอกลูกให้เข้าไปรอที่บ้านก่อนเดี๋ยวแม่จะนั่งคุยกับลุงยุทธเองคุณยุทธมองตามลูกชายแมวเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็กดเปิดไฟปรากฏว่าไฟในบ้านก็ติดตามปกติคุณยุทธเริ่มสับสนกับสิ่งที่เขาเจอก่อนหน้านี้แมวหันมาถามคุณยุทธว่าเจอพี่ยศจริงๆเหรอเขาก็บอกว่าเจอยศจริงๆเมื่อกี้ยังนั่งกินกันอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่ายศมันตายไปแล้วแล้วเขาก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเขาแชทพิมพ์คุยกับยศตั้งแต่ช่วงบ่ายตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมยศถึงตอบช้าเขาเลยหยิบมือถือมาให้แมวดูปรากฏว่าแชทมือถือในตอนนี้มีแค่แชทของคุณยุทธพิมพ์คุยอยู่คนเดียวไม่มีสติกเกอร์หรือข้อความที่ยศตอบกลับมาแมวหันไปมองที่เก้าอี้เห็นเป็นมือถือของยศก็ถามว่ามือถือของพี่ยศมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแมวจำได้ว่าเอาไปเก็บในห้องแล้วนะคุณยุทธก็บอกว่ายศมันเป็นคนหยิบมาแล้วเหล้านี้ยศก็เป็นคนยกมาให้แมวได้ยินแบบนั้นเธอก็พูดว่าพี่ยุทธเจอพี่ยศจริงๆด้วยก่อนที่เธอจะร้องไห้เสียงดังเธอบอกว่าเธออยากเจอยศมากแต่ยศไม่เคยมาให้เห็นพร้อมกับพูดตะโกนไปรอบๆบ้านพี่ยศอยู่ไหนพี่ยศออกมาหน่อยเธอพูดไปด้วยร้องไห้ไปด้วยคุณยุทธเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปปลอบแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปช่วยงานไม่ต้องไปเรียกหามันหรอกคนเป็นคู่กันถ้ามีโอกาสได้เห็นเดี๋ยวมันก็มาให้เห็นเองแต่อย่าไปยึดติดเลยมันจะได้ไม่มีห่วงแล้วไปอยู่ในภพภูมิที่ดีพ
พอเขาปลอบเสร็จก็ขอตัวกลับบ้านไปคุณยุทธเดินเข้ามาในรถเขานั่งสงบสติอารมณ์สักพักแล้วจู่ๆก็มีเสียงเคาะกระจกดังขึ้นคุณยุทธหันไปมองทันทีปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือร่างของยศเขากำลังเคาะกระจกแล้วบอกให้คุณยุทธเลื่อนกระจกลงแต่ตอนนั้นเขากลัวมากตัวก็สั่นมือก็สั่นไปหมดเขายกมือไหว้แล้วก็บอกกับยศไปว่าไอ้ยศเมื่อกี้กูขอโทษกูไม่รู้ว่ามึงตายไปแล้วอย่ามาหลอกอย่ามาหลอนกูเลยเขาหันไปมองยศก็เห็นยศพูดกับเขาว่ากูยังกินไม่หมดนะพรุ่งนี้มากินกันต่อคุณยุทธได้แต่ยกมือไหว้ตัวสั่นอยู่อย่างนั้นแล้วยศก็พูดซ้ำอีกว่ากูยังกินไม่หมดนะพรุ่งนี้มากินกันต่อตอนนั้นคุณยุทธก็กลัวมากแต่ถ้าไม่ทำอะไรยศก็คงไม่ไปไหนเขาเลยผงกหัวแล้วก็ตอบไปว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มากินเดี๋ยวพรุ่งนี้มากินพอลืมตาขึ้นยศก็ไม่อยู่แล้วเขารีบขับรถกลับบ้านทั้งที่มือยังสั่นอยู่พอวันรุ่งขึ้นช่วงบ่ายคุณยุทธรีบขับรถไปช่วยงานศพที่วัดเขาไปช่วยเสิร์ฟน้ำช่วยดูแลคนที่ร่วมงานตลอดทั้งวันคุณยุทธมาช่วยแบบนี้จนถึงวันเผาพอพิธีทุกอย่างเสร็จเย็นวันนั้นระหว่างที่อยู่ในวัดคุณยุทธเริ่มปวดฉี่เขาได้เข้าไปฉี่ในห้องน้ำระหว่างที่เขากำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆเปิดประตูเข้ามาแล้วก็ได้ยินเสียงราดน้ำตามปกติตอนแรกเขาคิดว่าเป็นคนที่มาช่วยงานคุณยุทธกำลังจะตักน้ำราดอยู่ๆก็มีเสียงพูดดังขึ้นมาจากห้องข้างๆเขาจำเสียงนั้นได้แม่นเป็นเสียงของยศเพื่อนของเขายศพูดว่าเดี๋ยวไปกินต่อที่บ้านกูนะกูยังกินไม่หมดเลยความกลัวเริ่มกลับมาอีกครั้งคุณยุทธไม่ได้ตอบอะไรเขารีบราดน้ำแล้วเดินออกไปข้างนอกพอหันกลับมาในห้องน้ำปรากฏว่าห้องข้างๆเขาถูกเปิดทิ้งไว้ไม่มีคนอยู่ข้างในพอถึงตรงนี้ผมคิดว่าหลายๆคนถ้าเกิดเจอกับเหตุการณ์นี้คงไม่มีใครกล้าไปบ้านของยศแน่ๆเพราะกลัวว่าจะเห็นวิญญาณของยศแต่ต่างจากคุณยุทธเขาคิดว่ายังไงเขาก็รับปากเพื่อนไว้แล้วยังไงก็คงต้องไประหว่างที่ทุกคนกำลังจะแยกย้ายคุณยุทธหันไปคุยกับแมวแล้วก็บอกว่าวันนี้เดี๋ยวพี่กลับด้วยนะแมวขับนำพี่ไปเลยเดี๋ยวพี่ขับตามไปเขาไม่กล้าบอกแมวว่าจะกลับไปกินเหล้ากับยุทธกลัวว่าแมวเสียใจแล้วร้องไห้อีกเลยบอกแมวไปว่าเหล้าที่บ้านยังเก็บไว้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่กลับไปกินให้หมดนะยศมันซื้อมาให้พี่มันอยากให้พี่กินให้หมดพอคืนนั้นคุณยุทธก็ขับรถไปถึงหน้าบ้านของยศเขาไปนั่งที่ใต้ศาลาตรงจุดเดิมก่อนที่แมวจะหยิบเหล้าแล้วเอาน้ำแข็งมาให้คุณยุทธบอกแมวไว้ว่าไฟที่ศาลาไม่ต้องเปิดไว้นะพี่อยากนั่งกินคนเดียวมืดๆพี่คิดถึงเพื่อนพอแมวปิดไฟเธอก็เดินกลับเข้าไปในบ้านแต่แล้วไม่นานคุณยุทธก็เห็นวิญญาณของยศเดินออกมาจากหน้าบ้านหน้าตาของยศดูดีใจมากในขณะที่คุณยุทธนั่งจับแก้วเหล้าตัวสั่นยศเดินมาตีที่ไหล่คุณยุทธเขารู้สึกถึงแรงตีที่แขนได้ชัดยศบอกว่าขอบใจมากนะเพื่อนที่มากินด้วยคุณยุทธนั่งกินเหล้าไปด้วยในใจก็คิดว่าตอนนี้เขากำลังกินกับผีจริงๆใช่ไหมเขากำลังทำอะไรอยู่คุณยุทธนั่งกินอยู่ไม่นานเขาก็รีบรินเหล้าเพียวๆเต็มแก้วแล้วก็กระดกกินจนหมดขวดเขาพยายามรีบกินให้ไวที่สุดพอเหล้าหมดเขาก็ลุกขึ้นแล้วบอกกับยศว่าหมดแล้วกูขอตัวกลับก่อนนะเขาพูดพร้อมกับหันไปข้างนอกไม่กล้ามองหน้ายศแล้วคุณยุทธก็พูดว่าไปสู่ภพภูมิที่ดีนะเพื่อนไม่ต้องตามไปส่งกูนะกูกลับเองได้แล้วกูมีเรื่องจะบอกมึงเรื่องนึงกูกลัวมึงมากลากันแค่นี้นะแล้วเขาก็รีบเดินขึ้นรถไปทันทีหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นคุณยุทธก็ไม่เคยเจอยศอีกเลยคิดว่ายศคงไม่น่ามีห่วงอะไรแล้วและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณยุทธได้เจอผู้หญิงหลายคนที่ตัดผมสั้นแล้วรู้สึกไม่ชอบก็มักจะแก้ปัญหาด้วยการไปต่อผม
แต่จะมีใครรู้ล่ะครับว่าผมที่เอามาต่อนั้นเป็นผมของใครกันเป็นผมของคนเป็นหรือเป็นผมของคนตายที่ร้านได้เอามาต่อให้เหมือนกับเรื่องนี้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผิดหวังกับร้านตัดผมที่ตัดสั้นจนเกินไปเธอเลยต้องไปหาร้านมาต่อผมแล้วหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นกับเธอกับเรื่องที่มีชื่อว่าวิกผมสยองเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณนัทในช่วงที่เธอยังเรียนอยู่มหาลัยคุณนัทมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่สนิทมากชื่อออยซึ่งทั้งสองคนเรียนอยู่ห้องเดียวกันคุณนัทกับออยมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดออยจะเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยมากๆทั้งหุ่นดีผิวขาวแล้วผมก็ยาวสวยไปถึงกลางหลังระหว่างเรียนออยก็มักจะรับงานเสริมเป็นพวกพิตตี้หรืองานเดินแบบเพื่อหารายได้ระหว่างเรียนจนมีอยู่วันหนึ่งงานที่ออยได้รับจะเป็นงานเดินแบบ2ที่แรกเขาให้ออยทำผมตรงส่วนอีกที่ให้ออยดัดผมลอนหยิกพอหลังจากเสร็จงานทั้ง2งานเธอก็รู้สึกว่าผมของเธอที่ทำหยิกมามันค่อนข้างเสียมากๆเธอลองไปอบไอ้น้ำมาแล้วก็ไม่หายเลยให้คุณนัทไปปรึกษาร้านตัดผมดูว่าจะทำยังไงได้บ้างพอไปถึงร้านช่างก็บอกว่าผมเสียมากเกินไปยังไงก็ต้องตัดส่วนที่เสียออกแล้วช่างก็แนะนำให้ซอยเอาเฉพาะส่วนที่เสียออกบางๆออยก็เลยตอบตกลงไปเพราะคงมีแค่วิธีนี้วิธีเดียวที่แก้ได้ระหว่างที่ช่างตัดผมไปตัดผมมาจากที่คุยกันไว้ว่าจะซอยแค่จุดที่เสียออกปรากฏว่าช่างตัดผมที่ยาวเกือบกลางหลังของออยเหลือเพียงแค่ประบ่าเท่านั้นออยค่อนข้างรู้สึกแย่มากๆเธอรู้สึกไม่มั่นใจเพราะเธอไม่เคยไว้ผมสั้นเลยสักครั้งออยเลยคุยกับคุณนัทว่าจะทำยังไงดีพอรู้สึกว่ามันไม่สวยคุณนัทเลยเสนอไอเดียหนึ่งขึ้นมาเธอบอกว่าลองไปต่อผมดูไหมสมัยนี้คนต่อผมค่อนข้างเยอะลองหาร้านต่อผมดีๆสักร้านดูวันนั้นตรงกับเย็นวันอาทิตย์ทั้งคุณนัทและออยก็เดินหาร้านต่อผมจนไปเจอร้านหนึ่งอยู่ตรงข้ามเส้นรามคำแหงติดถนนใหญ่ทั้ง2คนตัดสินใจเดินเข้าไปในร้านซึ่งก็มีช่างต่อผมออกมาต้อนรับและสอบถามออยได้เดินไปคุยกับช่างต่อผมบอกว่าอยากต่อผมให้ยาวถึงกลางหลังเหมือนเดิมช่างก็บอกว่าทำได้แต่ต้องต่อ2ชั้นซึ่งที่ร้านคิดชั้นละ500ตอนนั้นออยก็มาปรึกษาคุณนัทว่าจะเอายังไงดีคุณนัทก็บอกว่าให้ต่อเลยดีกว่าปล่อยให้สั้นแบบนี้ออยเลยบอกกับช่างว่าถ้า2ชั้นกลัวมันจะบางไปเลยขอต่อเป็น4ชั้นผมจะได้ดูเนียนๆแต่มีข้อแม้ว่าเอาผมสีดำเท่านั้นจะได้เข้ากับสีผมของเธอช่างก็ตอบว่าได้ก่อนที่จะไปเดินหยิบกล่องสี่เหลี่ยมยาวๆกล่องหนึ่งขึ้นมาพอเปิดออกมาด้านในจะมีถุงสำหรับใส่ผมอยู่หลายถุงช่างดึงผมออกมาจากถุงเห็นเป็นผมสีน้ำตาลเข้มบ้างออกสีแดงเข้มบ้างซึ่งออยก็รีบบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่สีดำเธอจะไม่เอานะช่างก็เลยรีบรื้อถุงออกมาข้างนอกจนไปเจอกับถุงใบหนึ่งเป็นถุงสีเขียวทึบพอเปิดถุงออกมาก็เห็นเป็นผมสีดำกำหนึ่งอยู่ด้านในช่างหันมาถามว่าสีนี้ได้ไหมออยมองไปสักพักแล้วก็ตอบว่าได้เพราะสีค่อนข้างใกล้เคียงกับสีผมของเธอแต่ช่างก็บอกว่าสีนี้น่าจะมีไม่ถึง4ชั้นจะลองต่อดูก่อนยังไงก็ดูเต็มแน่ๆจากนั้นก็เริ่มทำการต่อผมของออยระหว่างนั้นคุณนัทก็อบไอ้น้ำรออยู่ใกล้ๆคุณนัทก็คุยกับช่างไปเรื่อยเรื่องผมว่าปกติแล้วผมเอามาจากที่ไหนช่างก็บอกว่าเขาจะไปรับซื้อมาจากจีนหรือไม่ก็เวียดนามกิโลละประมาณ 10,000 บาทซึ่งการซื้อแต่ละรอบก็จะมีผมสีอ่อนสีเข้มปนกันไปคุยกันไปสักพักจนต่อผมเสร็จออยก็ได้มายืนคุยกับคุณนัทอยู่หน้าร้านว่าเป็นยังไงบ้างคุณนัทก็บอกว่ามันดูเนียนดีนะตอนนั้นช่างต่อมาให้3ชั้นเพราะผมมีไม่พอแต่ถ้าไม่ได้สังเกตก็ดูไม่ค่อยออกว่าเป็นต่อผมคุณนัทถามออยว่ารู้สึกยังไงบ้างออยก็บอกว่ารู้สึกหนักหัวแปลกๆซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของคนที่ต่อผมมาหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านเวลาผ่านไป2 วันเหตุการณ์ก็เหมือนจะเป็นปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนมาถึงวันที่3ตรงกับวันพุธวันนั้นออยเดินมาคุยกับคุณนัทเธอเล่าว่าเมื่อคืนโทรไปเล่าให้เกดเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งฟังบอกว่าไปต่อผมมา
แล้วเกดก็พูดแกล้งออยว่าไปต่อผมมาไม่กลัวเหรอผมผีหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนแรกออยก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอเกดพูดออยก็เริ่มกลัวขึ้นมาออยบอกว่าพอเกดทักคืนนั้นเธอก็ฝันเลยในฝันเธอเห็นว่าเธอกำลังสับเนื้อไก่อยู่เพื่อที่จะคลุกข้าวให้หมากินแต่ระหว่างที่สับไก่อยู่นั้นจู่ๆเส้นผมของเธอก็มาพันที่คอเธอจนหายใจไม่ออกออยสะดุ้งตื่นขึ้นบนเตียงเหงื่อเธอไหลเต็มไปหมดเธอพยายามมองดูที่กระจกแต่ทุกอย่างก็ปกติไม่ได้มีรอยอะไรคุณนัทได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าออยคิดไปเองหรือเปล่าเพราะเกดพูดออยก็เลยเก็บเอาไปฝันแล้ววันนั้นก็ผ่านไปพอเช้าวันพฤหัสออยมาเจอคุณนัทที่มหาลัยเธอก็บอกว่าเมื่อคืนตอนอาบน้ำเธอรู้สึกแปลกๆคืนนั้นเป็นคืนแรกที่เธอสระผมหลังจากต่อผมเสร็จซึ่งระหว่างที่สระผมแล้วลงครีมนวดเรียบร้อยเธอออกมาจากห้องน้ำกำลังจะซับผมที่เปียกอยู่ผมที่เพิ่งลงครีมนวดเสร็จจากที่ควรจะมีกลิ่นหอมๆกลับมีกลิ่นเหม็นอับมากๆเหมือนกับผมที่ไม่ได้สระมานานแต่พอเธอเป่าผมจนแห้งกลิ่นนั้นกลับหายไปคุณนัทหันมาพูดกับออยว่ายังไม่เลิกคิดมากอีกเหรอคงเป็นเพราะมัวแต่คิดเรื่องผีอาจจะคิดไปเองเรื่องกลิ่นผมพอวันถัดมาตรงกับวันศุกร์ซึ่งวันนั้นออยไม่ได้มาเข้าเรียนแต่คุณนัทคุยกับออยไว้แล้วว่าคืนนี้เธอและพี่ปลาจะเข้าไปนอนค้างคืนที่บ้านออยเพราะวันเสาร์คุณนัทกับออยมีเรียนพิเศษจะได้ตื่นขึ้นไปเรียนพร้อมกันแล้วก็ตกเย็นวันศุกร์คุณนัทกับพี่ปลาก็ได้นั่งรถไปที่บ้านของออยพอไปถึงก็เห็นออยทำกับข้าวรอไว้แล้วทั้ง3คนก็นั่งกินข้าวบนโต๊ะอาหารแล้วในตอนนั้นเองออยก็พูดขึ้นมาว่าเมื่อตอนกลางวันระหว่างที่เธอนอนกลางวันอยู่บนเตียงเธอฝันอีกแล้วในฝันเธอกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงแล้วก็มีคนกระชากหัวของเธอให้ตกจากหมอนไปจนเธอสะดุ้งตื่นแล้วเธอก็บอกว่ารอบนี้มันเหมือนจริงมากๆเพราะตอนที่เธอตื่นขึ้นมาเธอรู้สึกเจ็บที่หัวเหมือนมีคนมาดึงผมจริงๆแล้วหัวของเธอก็ตกจากหมอนเหมือนในฝันคุณนัทก็บอกว่าออยเอาอีกแล้วนะอย่าไปคิดมากไม่มีอะไรหรอกหลังจากนั้นทุกคนก็นั่งเล่นกันพี่ปลาก็นั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องนั่งเล่นส่วนออยก็นั่งเล่นเกมจนดึกจนเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืนกว่าทุกคนเริ่มเข้านอนที่บ้านของออยจะมี4ห้องในคืนนั้นทุกคนนอนอยู่ในห้องใหญ่เป็นห้องนอนของออยโดยคุณนัทจะนอนอยู่ตรงกลางส่วนพี่ปลาและออยจะนอนอยู่ข้างๆคนละฝั่งเวลาผ่านไปไม่นานคนที่นอนหลับไปก่อนจะเป็นพี่ปลาตามด้วยออยส่วนคุณนัทจะเป็นคนที่ค่อนข้างนอนยากปกติแล้วเขาจะนอนกลิ้งไปมาถึงจะหลับเขานอนพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่แบบนั้นจนเริ่มรู้สึกว่ากำลังจะเคลิ้มหลับอยู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเวลาตอนนั้นก็ประมาณ 1:00 น.เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูในมือถือก็เป็นสายของเกดเพื่อนของเธอตอนนั้นเกดแค่โทรมาเล่นเพราะคิดว่าคุณนัทยังไม่นอนแล้วก็ถามคุณนัทว่าอยู่ไหนคุณนัทก็รีบตอบไปเพราะเขาก็เริ่มง่วงก่อนจะวางสายจากนั้นก็นอนตะแคงหันไปทางออยแล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆก็มีกลิ่นอับเตะมาที่จมูกของคุณนัทเป็นกลิ่นที่เหม็นมากๆเหมือนผมที่ไม่ได้สระมานานคุณนัทค่อยๆลืมตาขึ้นมาดูก็เห็นเป็นเส้นผมของออยอยู่ข้างหน้าจมูกของเธอหันไปมองหน้าออยก็เห็นออยนอนหงายท้องอยู่ตามปกติแล้วในตอนนั้นเองเธอก็เห็นเป็นเงาผู้หญิงผมยาวๆเดินผ่านปลายเท้าของเธอไปคุณนัทตกใจมากเธอรีบลุกขึ้นมาดูแต่ก็เห็นแต่ความว่างเปล่าตอนนั้นเธอพยายามคิดว่าตาฝาดไปเองจากที่เมื่อกี้กำลังจะหลับเธอหันไปมองบนเตียงเห็นว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบถ้าเธอนอนตรงนี้ต่อคงพลิกไปพลิกมาแล้วนอนไม่หลับเลยตัดสินใจลุกไปเปิดประตูแล้วไปนอนห้องเล็กที่อยู่ข้างๆแทนระหว่างที่นอนไปได้สักพักใหญ่อยู่ๆคุณนัทก็ได้ยินเสียงประตูห้องเปิดออกทำให้คุณนัทตื่นขึ้นมาแต่ตอนนั้นรอบๆมืดไปหมดก่อนที่จะมีเสียงคนค่อยๆเดินตรงมาที่เตียงแล้วเหมือนมีคนมานั่งที่เตียงของคุณนัทเธอตัดสินใจเปิดไฟหัวเตียงขึ้นเพื่อดูก็เห็นเป็นพี่ปลานั่งอยู่ข้างๆคุณนัทเลยถามว่ากี่โมงแล้วพี่ปลาก็บอกว่า 3:00 แล้วแต่คุณนัทสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างของพี่ปลาทำเสียงเหมือนคนคัดจมูกแล้วก็เสียงสะอื้นเหมือนคนกำลังร้องไห้
คุณนัทเลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแต่พี่ปลาก็เงียบก่อนที่พี่ปลาจะพูดว่าพี่ทะเลาะกับแฟนคืนนี้พี่ขอนอนด้วยนะคุณนัทก็ตอบว่าแล้วพี่ปลาก็บอกว่าขอเปิดไฟนอนนะคุณนัทก็ตอบว่าอีกครั้งเพราะตอนนั้นก็ดึกมากๆเธอเองก็ค่อนข้างง่วงพอเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนเดินมาที่ห้องนั่งเล่นคุณนัทเห็นว่าพี่ปลาทำท่าทางแปลกๆเธอดูซึมๆไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้เพราะปกติพี่ปลาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเฮฮาแต่ก็คงเป็นเพราะพี่ปลาทะเลาะกับแฟนเธอเลยไม่ได้สนใจอะไรออยก็บอกว่าให้คุณนัทรีบไปอาบน้ำเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าให้ฟังคุณนัทได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอรีบขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวจนเสร็จแล้วก็ตั้งใจจะไปยืมไดร์เป่าผมของออยระหว่างที่คุณนัทเปิดประตูห้องของออยเข้าไปลักษณะภายในห้องด้านในจะมีตู้เสื้อผ้าด้านซ้ายและตรงไปชิดกำแพงจะเห็นเป็นโต๊ะเครื่องแป้งตั้งอยู่ที่มีกระจกบานใหญ่ๆตอนนั้นคุณนัทเห็นว่าออยกำลังเป่าผมอยู่บนเตียงตรงที่ภายในเงากระจกที่สะท้อนเงาออยกลับเป็นร่างของผู้หญิงอีกคนที่นั่งอยู่บนเตียงคุณนัทเห็นหน้าตาของผู้หญิงคนนั้นได้ชัดลักษณะเป็นผู้หญิงผมยาวกำลังจ้องหน้าคุณนัทผ่านกระจกอยู่หน้าตาของผู้หญิงคนนั้นดูสั้นๆจมูกเล็กๆคุณนัทตกใจมากถึงกับทำอะไรไม่ถูกผู้หญิงที่อยู่ในกระจกก็ยังคงจ้องมองหน้าเธออยู่แบบนั้นจนออยหยุดเป่าผมและหันมาถามคุณนัทว่าจะมายืมไดร์เหรอคุณนัทหันไปมองที่เตียงแล้วก็ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรไม่มีอะไรแล้วก่อนที่เธอจะรีบปิดประตูเดินออกจากห้องไปพอทุกคนเตรียมตัวเสร็จก็รีบเรียกรถออกไปเพื่อเรียนพิเศษส่วนพี่ปลาเธอบอกว่าให้รถจอดส่งเธอที่หน้ารามเดี๋ยวเธอจะแวะไปเล่นกับเพื่อนก่อนพอถึงหน้ารามพี่ปลาก็ลงจากรถไปก่อนเหลือแค่คุณนัทกับออยที่ผ่านมาคุยกับคุณนัททันทีออยเธอพูดว่าไหนว่าออยคิดไปเองไงคุณนัทก็ทำสีหน้างงๆแล้วก็ถามว่ามีอะไรออยบอกว่าเมื่อคืนหนีไปนอนห้องอื่นกันหมดเลยนะเมื่อคืนออยฝันอีกแล้วฝันว่าพลิกตัวไปมาอยู่ที่เตียงแต่ก็มีอยู่จังหวะหนึ่งที่ออยลืมตาขึ้นเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ขอบเตียงแต่สิ่งที่คุณนัทตกใจมากที่สุดคือลักษณะผู้หญิงคนนั้นที่ออยบอกเธอหน้าสั้นๆจมูกเล็กๆแล้วก็ตาปนๆกำลังจ้องมองที่ออยอยู่ตอนนั้นในฝันออยก็พูดขึ้นมาว่าทำไมในตอนนั้นเองผู้หญิงคนนั้นก็พุ่งเข้ามาหาออยแล้วก็กระชากผมออยไปที่ขอบเตียงออยตกใจจนสะดุ้งอีกครั้งเธอกลัวมากๆแล้วตอนนี้หัวของเธอก็อยู่ที่ขอบเตียงเหมือนในฝันพอเธอตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอใครรอบๆเตียงแล้วยังไม่ทันที่ออยจะเล่าจบก็มีสายโทรเข้าในมือถือของคุณนัทซึ่งเป็นสายของพี่ปลาพอคุณนัทรับสายพี่ปลาก็บอกว่าพี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังแต่อย่าเพิ่งไปบอกออยนะคุณนัทได้จะตอบตกลงแต่ตอนนั้นเธอก็เปิดลำโพงไว้แล้วเพื่อให้ออยได้ยินไปด้วยเลยพี่ปลาบอกว่าเมื่อคืนที่เธอไปขอนอนด้วยเธอไม่ได้ทะเลาะกับแฟนแต่เธอเห็นผีตอนที่คุณนัทออกจากห้องไปแล้วระหว่างที่พี่ปลาหลับอยู่เธอพลิกตัวหันไปฝั่งที่ออยนอนและตอนนั้นเธอก็รู้สึกว่ามีเหมือนอะไรมาจิ้มหน้าคล้ายๆกับเส้นผมปลิวไปมาอยู่รอบหน้าของเธอค่อยๆลืมตาขึ้นก็เห็นเป็นผมของออยจริงๆเป็นผมกองใหญ่กองอยู่ข้างหน้าแล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือตอนที่พี่ปลามองไปที่หน้าของออยตอนนั้นออยนอนตะแคงหันหลังอยู่แล้วที่ด้านหลังศีรษะของออยมีใบหน้าผู้หญิงอีกคนจ้องมองมาที่หน้าของพี่ปลาตกใจมากเธอทำอะไรไม่ถูกลักษณะหน้าของผู้หญิงคนนั้นดูสั้นๆจมูกเล็กๆและตาดำไปทั้งดวงสายตาคู่นั้นยังคงจ้องมองมาที่พี่ปลาพยายามจะร้องแต่ก็ร้องไม่ออกเธอเคยได้ยินมาว่าถ้าเห็นผีให้รีบหลับตาแต่ตอนนั้นเธอกลับทำอะไรไม่ได้เลยตาก็หลับไม่ได้มีเพียงน้ำตาที่ค่อยๆไหลออกมาเพราะความกลัวพี่ปลาพยายามนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่จนสุดท้ายเธอก็ใช้แรงทั้งหมดดีดตัวขึ้นจากที่นอนเธอพยายามตั้งสติแล้วจ้องมองไปที่เตียงอีกครั้งเห็นออยนอนอยู่ไม่มีหน้าผู้หญิงคนนั้นแล้วแต่พี่ปลาก็กลัวเลยเปิดประตูออกไปนอนกับคุณนัทพอเล่าจบพี่ปลาก็วางสายไปตอนนั้นคุณนัทหันมามองหน้าออย
ออยน้ำตาเธอเริ่มไหลเธอบอกว่าไม่เอาแล้วจะทำยังไงก็ได้เอาผมนี้ออกไปทีเพราะตอนนี้เธอกลัวมากๆคุณนัทเลยบอกว่าให้ใจเย็นๆคุณนัทเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามเธอรู้จักคนหนึ่งที่มีความรู้เรื่องคุณไสยซึ่งทางอิสลามเขาจะเรียกว่าวะเดี๋ยวคุณนัทจะพาออยไปออยพูดกับคุณนัทว่ามันมีจริงๆใช่ไหมที่ออยฝันทุกคืนมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคุณนัทก็ได้แต่ปลอบเพื่อนว่าให้ใจเย็นๆเดี๋ยวไปถึงก็น่าจะรู้เองแล้วในวันนั้นทั้งวันก็ไม่ได้เข้าเรียนกันทุกคนพากันไปหาวะซึ่งก็มีแจ็คแฟนของออยไปด้วยพอไปถึงทุกคนก็นั่งอยู่ในสำนักวะหันมามองหน้าออยแล้วก็พูดขึ้นมาว่าจะให้ถามใช่ไหมว่าจะเอายังไงทุกคนตกใจมากเพราะทุกคนยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังจากนั้นวะก็เริ่มจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ยกมือขึ้นเหมือนกำลังสื่อสารกับอะไรบางอย่างก่อนที่วะจะพูดว่าวิญญาณตนนั้นบอกให้เอาผมของเธอออกหรือไปทำอะไรก็ได้ที่ไม่มีคนมายุ่งอีกคุณนัทเลยหันไปถามออยว่าจะเอายังไงและตอนนั้นแจ็คก็พูดขึ้นแทรกมาว่าเราไปหาหลวงตาไหมเขารู้จักหลวงตาท่านหนึ่งที่เขานับถืออยู่แถวบางนาออยก็ตอบตกลงแต่คุณนัทก็บอกว่าเธอไม่เอาด้วยเพราะเธอก็เริ่มกลัวแล้วในวันนั้นคุณนัทก็ช่วยออยตัดผมส่วนที่เพิ่งต่อมาออกให้หมดแล้วก็ให้ออยกำผมเส้นนั้นไปที่วัดซึ่งหลังจากนั้นออยก็โทรมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าพอไปถึงวัดหลวงตาก็ให้ไปซื้อสังฆทานมาจะได้ทำบุญให้วิญญาณไปด้วยเลยแล้วหลวงตาก็เริ่มสวดมนต์ทำพิธีจากนั้นก็ให้มคทายกไปหยิบถังเหล็กใบหนึ่งมาแล้วโยนเส้นผมทั้งหมดไปข้างในนั้นพร้อมกับเผาหลวงตาก็สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาไปให้จากนั้นออยก็กรวดน้ำให้จนเสร็จพิธีแล้วหลังจากนั้นออยก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆอีกเลยแต่เธอก็กลัวผีมากๆจนไม่กล้าต่อผมอีกจนถึงปัจจุบันและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณนัทได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังสามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาประสบการณ์หลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ